ละครโทรทัศน์เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงตัวละครพฤติกรรมสถานที่และสถานการณ์ในเรื่องเป็นเหตุการณ์สมมุติไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือชี้นำชักจูงให้เกิดทัศนคติในทางลบต่อองค์กรวิชาชีพหรือกลุ่มบุคคลใดๆทนายพงษ์ทองมีความเห็นว่ายังไงคะคือคดีที่ผมว่าความให้แม่ค้าเรียกร้องค่าเช่าที่เป็นธรรมจากเจ้าของตลาดนะครับมันก็คล้ายๆกับคดีที่คุณไปถามผมตอนนี้เลยนะคือในกรณีของผู้ชมทางบ้านท่านเนี้ยค่ะเขาเจอปัญหาก็คือข้างบ้านทำอาหารขายและมีหนูแมลงสาบมารบกวนในบ้านของเขาแล้วมันจะคล้ายกับคดีเก่าของอาจารย์พงษ์ทองยังไงนะคะสคริปต์ผมเป็นคดีฟ้องเรียกคืนค่าเช่านะคัดก่อนค่ะคือไปส่งสคริปต์ตัวใหม่ไปให้วันเสาร์อาจารย์ยังไม่ได้รับหรอคะพอดีวีคที่แล้วผมยุ่งมากนะก็เลยไม่ได้เช็คเมลเลยขอโทษด้วยแล้วกันว่าแต่ทำไมมาเปลี่ยนคดีซะล่ะคือมีผู้ชมทางบ้านเขาติ่งเข้ามาค่ะว่าหลายเคสที่เราทำเนี่ยมันคล้ายๆกับคดีเก่าของอาจารย์พงษ์ทองเรื่องของการฟ้องร้องเจ้าของตลาดก็ผมดังมาจากคดีนี้คนก็ถามถึงแต่เรื่องนี้นะสิค่ะแต่เราก็ทำเรื่องค่าเช่ามาหลายตอนแล้ว EP เนี้ยทางทีมเขาก็อยากเปลี่ยนแนวบ้างเอาละทั้งก็ตามนั้นแล้วกันอ่ะมาถ่ายต่อเลยผมรีบมีลูกความรออีกเยอะกล้องพร้อมนะครับ5 4 3 2ในกรณีที่ข้างบ้านขายอาหารแล้วมีแมลงสาบเข้ามาในบ้านเยอะแยะเนี่ยมันก็ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากธุระที่บ้านแล้วเนี่ยแพทจะรีบเข้าไปช่วยจัดออฟฟิศเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวพาแรงงานไปด้วย1 คนค่ะขอโทษนะคะพี่บงกฎค่ะสวัสดีค่ะแรงงานอะไรฉันได้ยินนะโว้ยเอ้าก็งานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์พรหมกฤษที่เคยบอกไงที่บอกว่าจัดฉลองให้เขาเพราะว่าเขาสอบทนายได้นะหรอนั่นแหละไหนๆก็มาหาฉันถึงที่แล้วก็ไปช่วยกันจัดแล้วก็เซอร์ไพรส์กฤษด้วยกันเลยก็ได้ถ้าแกทำตามที่ฉันขอนะไม่เอาอ่ะนี่แค่นี้ฉันก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วจะมีเวลาไปเป็นคอมเมนเตเตอร์ให้แกได้ไงหรอกแต่ฉันอยากได้พลังหญิงของแกนี่นาไปถ่วงความชายแท้ของทนายพงษ์ทองหน่อยไปให้ความเห็นเรื่องกฎหมายแข่งกับทนายพงษ์ทองเนี่ยนะแกก็อย่าคิดว่าเป็นการแข่งขันกับทนายพงษ์ทองสิคิดซะว่าเรามาตอบปัญหาทางกฎหมายให้กับประชาชนเหมือนกับตอนนี้ไงที่แกกำลังช่วยชาวบ้านที่เขามีปัญหาเช่าที่กับวัดนี่ไงนะเดี๋ยวฉันแวะเข้าออฟฟิศแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตามไปแล้วกันฝากจ่ายค่ากาแฟด้วยนะป้ายสวยไหมคะน้องคมกฤษเห็นนะต้องปลื้มมากแน่ๆเพราะว่าบงกฎทำให้กับมือเลยค่ะมาแล้วครับคุณวสุเค้กสั่งพิเศษ
ให้กับคุณคมกฤษครับ อ๋อขอบคุณค่ะมาอ้าวแล้วน้องแพทล่ะคะ อ๋อเขามาจากที่บ้านนะครับกำลังมา อืมไอเราก็นึกว่ามาด้วยกัน ไม่ได้มาด้วยกันครับ มาแล้วค่ะ แพทเอาของตกแต่งมาเพิ่มอะค่ะ เดี๋ยวมาช่วยจัดการนะคะ ห้องจะได้สดใสมากขึ้น โอ้ ค่ะ ดีมากเลย ได้เลยค่ะอ่ะมานี่เนี่ยค่ะมีลูกโป่งด้วย โอ้โหสวยงามน่าประทับใจมากค่ะ แบบนี้เนี่ยนะคะ น้องกริดเนี่ยนะต้องรู้สึกเลิฟแล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์สุดๆแน่เลยค่ะ ว่าแต่กลิดเขาจะถึงกี่โมงคะเนี่ยรอจนท้องร้องแล้วอะ อ๋อ พอดีผมให้เขาไปจ่ายค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้า เดี๋ยวคงกลับมาครับ อ๋อ นี่น่าจะอีกไม่กี่นาทีแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเตรียมเซอร์ไพรส์น้องกริดกันดีกว่าค่ะ ได้เลยอ้าวโอเคนี่ค่ะ โอ้ ค่ะเอายัง โอเค ค่ะค่ะ อะไรอะครับ พี่บุญธรรมยังไม่มาเลยครับ ก็มันลั่นน่ะ โหอย่างนี้ตลอดเลย มันลั่นน่ะ แน่ใจนะครับว่าคุณคมกฤษเขาจะกลับมา แน่ใจสิครับ ก็ผมย้ำไปตั้ง2 หนนะ หรือว่าคิวยาว หรือว่ารถติด หรือว่าจะไม่กลับ กลับสิ ประเทศไทยอะแค่นี้เองนะ ไตแกอย่าเอาคมกริดไปปนกับแม็กกี้สิ ฉันแค่ติดต่อแม็กกี้ไม่ได้มา2 อาทิตย์เอง แต่ยังไงแม็กกี้ก็ต้องกลับมา แม็กกี้เขาก็เปลี่ยนสัญชาติไปแล้วด้วยอะแถมที่นี่นะยังมีเรื่องปวดหัวอีก ถ้าคุณติดต่อเขาไม่ได้อะผมว่าคุณน่าจะโดนทิ้งแล้วแหละ แพท ถ้าฉันต่อยแฟนแก จะโกรธไหม ไม่โกรธ ฮะ แต่แกจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะ คดีอาญาด้วย อย่าทะเลาะกับเรื่องคุณแม็กกี้เลยค่ะ แล้วจะให้ทะเลาะกันเรื่องคมกิจหรือไง ไม่ใช่พี่มโน คือตอนนี้เราต้องปรองดองกันเอาไว้ก่อน เพื่อรวมพลังเรียกน้องกริดกลับมา อ่ะทำตามนะคะพนมมือค่ะ พนมมือ โอม เอาสิคะเร็ว อ๋อครับครับ ๆ โอม โอ้ ม จงมะ จงมา จงมาจงมา จงมะ จงมา จงมะจงมา จงมะ จงมา จงมะจงมา เฮ้ย หมูได้ผล เตรียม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  มีเอกสารมาส่งครับ เอกสารอะไรอะคะ บินค่าน้ำค่าไฟครับ เอาคุณ นี่มันที่ผมให้คมกิจไปจ่ายให้นี่ แล้วคนที่จ้างน้องมาไปไหนอะครับ พี่ทนายคนละหลอดนั่นเหรอครับ ค่ะ อ่าฮะ ก็อยู่ที่สำนักงานทนายความครับ หืม เป็นเพราะร่วงกฎทำตัวโหดๆเนียนเกินไปหรือเปล่าคะ น้องกฤษเลยลาออก
ถ้าผมรู้ว่าเขาจะลาออกวันนี้นะ ผมน่าจะพาไปเลี้ยงฉลองให้เขาตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าวว่าเขาสอบทนายผ่านนะ ถ้ากฤษเขาไม่กลับมาที่เนี่ยแม็กกี้ก็ไม่กลับมาแล้วใช่ไหม ผมว่าครับ ถ้ามองในแง่ดีครับ ถือว่าพวกเราก็ได้มาร่วมกินอาหารอร่อยๆกัน ดีไหมครับ ไม่ดี งั้นถือว่าเลี้ยงส่งผมก็ได้นะครับอ๋อก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วผมก็ไปกลับๆอยู่แล้ว ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ครับ ตั้งแต่เรารู้จักกับกฤษมาเนี่ย เราก็รู้ค่ะ ว่าเขาทำงานได้ดี ฉลาดรักความเป็นธรรม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาต้องเป็นทนายที่ดีแน่ๆค่ะ กฤษเขาคงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วล่ะค่ะ แพทพูดถูก ถ้าอย่างนั้น ผมว่าเรามาฉลองให้กับทนายคนใหม่ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม แด่ทนายคมกิจครับ แด่ทนายดีๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แด่การเริ่มต้นใหม่ โดน ค่ะแม่ แพทอย่าฟ้องวัดเลย เราซื้อบ้านอยู่กันเองเถอะลูก แพทเป็นไรเปล่า ไหน รายการแกยังต้องการคอมเมนเตอร์อยู่ไหมอะฉันต้องเริ่มต้นใหม่แล้วอะ ฮัลโหลไป แพทตกลงวันนี้แกจะเข้ามาที่สตูไหมเนี่ย คิดว่าไปไม่ทันน่ะ พอดีว่าพี่มโนรับเคสใหม่พอดี โอเค เดี๋ยวฉันจะได้แจ้งทีมงานเอาไว้ให้ ได้ เดี๋ยวฉันตามดูคลิปเก่าๆนะ จะพยายามเป็นคอมเมนเตอร์คนใหม่ที่ดีนะคะ ไม่ทำให้นักข่าวสาวอย่างคนไปต้องผิดหวัง เวอร์มากแก แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันเข้ารายการละ บ๊ายบาย แม็กกี้ ทำไมไม่ตอบข้อความเราเลยอ่ะ เป็นห่วงนะ ถ้าเห็นข้อความเราแล้ว อย่าลืมตอบกลับนะคะ รักมากๆนะ เพิ่งรู้นะครับว่าคุณไปมีแฟนแล้ว ไม่น่าเชื่อ ทำไมคะ ทนายพงษ์ทองมีความหนักใจอะไร กับเรื่องส่วนตัวของไปหรือเปล่าคะ อ๋อ เปล่าครับเปล่า คือแค่พอผมรู้ว่าคนสวยๆแบบคุณไปมีแฟนแล้วเนี่ย ผมก็เสียดายแย่ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะ คำพูดคำจาเขานะคะ
ไม่รู้ทำไมยังมีคนชอบคนแบบนี้นะ น้องไปคะคนดังๆก็ใช่ว่าจะดีนะคะ คุณน้องก็เป็นนักข่าวคุณน้องก็น่าจะรู้ค่ะ มาค่ะ พี่ดูหน้าให้ สวยมากค่ะวันนี้ ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment. เธอ นี่มันก็หลายวันแล้วนะ ที่เธอไม่โทรกลับมาไม่ตอบกลับมาเลยอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราผิดอะไร เธอไม่เคยบอกอะไรเราเลยอะนี่เรายังเป็นแฟนกันอยู่ปะเนี่ย เธอยังรักเราไหม ถ้าไม่รักกันแล้วอะก็บอกมาตรงๆเลยอย่าหายไปแบบนี้ เราไม่โอเคอะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเหรอ แม็กกี้ แม็กกี้ นี่เอาเราได้ไหมอ่ะ อย่าหายไปแบบนี้อีกนะไม่โอเคเลยอ่ะ ขอโทษ จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว จะไม่หายไปไหนแล้วด้วย อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยโอเคไหม เธอก็พูดได้นี่ ถ้าเราหายไปบ้างอะว่าไง ไม่เอา ไม่ให้ใครหายไปทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวด้วยกันแบบนี้ดีกว่าตั้งเยอะเนาะ ไม่ถึงไม่ได้แล้ว ไม่ร้องไห้เหรอ ทีวีนะคะช่วงเช้าวันนี้เวลา 10 นาฬิกานางสาวชนิการหรือคุณน้อง ผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายแม่บ้านแรงงานต่างด้าว ที่เข้ามาทำงานในไทยกว่า 5 ปี ได้รับการประกันตัวท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนในโลกโซเชียลที่พูดถึงความยุติธรรมในการให้ประกันตัวคุณน้องเมื่อเทียบกับคดีอื่นๆ โดยคุณน้องพร้อมทนายจากสำนักกฎหมาย New Law Society ได้ให้แถลงการไว้ดังนี้ค่ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามเรื่องของน้อง แต่น้องขอยืนยันค่ะ ว่าน้องไม่ใช่ผู้ก่อเหตุอย่างที่เขาแจ้งความมา น้องถูกใส่ร้ายค่ะ และการที่น้องได้ประกันตัวในครั้งนี้ ถือเป็นเครื่องยืนยัน ถึงความรู้สึกของน้องที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และน้องขอยืนยัน ว่าน้องไม่ใช่ผู้กระทำต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าจากที่คุณเพชรมณีให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มันชี้ชัดว่าคุณน้องเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ จริงๆ ตอนนั้น เพชรมณีได้เข้ามาคุยกับน้อง เธอกล่าวหาว่าถูกสามีของน้องลวนลาม แต่น้องขอคุยกับสามีตัวเองซะก่อน แต่แม่เพชรมณีก็ทนไม่ได้ เธ
เธอจึงเอาตัวไปกระแทกกับฝาบ้าน จนตัวเป็นรอยช้ำแล้วก็สร้างเรื่องว่าน้องทุบตีเธอ แต่ทางน้องก็โชคดีนะคะ ที่ได้ทนายอย่างคุณคมกิจเข้ามาคอยเดินเรื่องแล้วก็ช่วยเหลือน้องตลอดทำให้น้องได้รับการประกันตัวทำให้น้องได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วทางทนายล่ะคะ จะเอาหลักฐานอะไรมาสู้ในคดีนี้ เรื่องนี้เนี่ยผมขอไม่ตอบนะครับ คิดว่าการที่คุณน้องได้ประกันตัววันนี้ถือว่าเป็นการต่อต้านสังคมไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เธอก็โดนสังคมประณามอยู่ ไม่นะครับ เพราะสิทธิการประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิของทุกคนครับ แบบนี้ถือว่าเป็นการช่วยคนผิดไหมคะ ตอนนี้เนี่ยคุณน้องยังเป็นแค่ผู้ต้องหาครับ ยังไม่ใช่คนผิด ผมขอให้เรื่องการตัดสินความผิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ศาลตัดสินนะครับ ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ขอตัวก่อนนะครับ ใจดำทนายไม่มีน้ำใจฮะทนายจะทำอะไรดื่มน้ำก่อนสิ ฉันเพิ่งเห็นป้ายประท้วงหน้าบ้านแกอะมันอะไรขนาดนั้นวะ ชาวบ้านคงหมดหวังกันอะเขาก็เลยต้องใช้วิธีนี้พูดกับเรา แต่คือฉันก็ผิดเองอะแหละ ตอนแรกฉันกะจะฟ้องไง แต่พ่อแม่ตัดสินใจแบบเนี้ยฉันก็ทำอะไรไม่ได้อะ แต่แกโอเคใช่ปะ เฮ้ยฉันโอเค แต่แกไม่ต้องจับมือฉันหรอก เดี๋ยวแม็กกี้อ่ะมาแปะป้ายด่าฉันอีกคนหรอก บ้านะไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นซะหน่อย นี่ เธอรู้ไหมตอนที่เธอหายไปติดต่อไม่ได้อะนะยายไปเนี่ยจะเป็นจะตายโอดครวญทุกวี่ทุกวัน ว่าสุดที่รักของเขาหายไปยังไงดีเธอกลับมาก็ดีแล้วมาช่วยทำให้ผู้หญิงคนนี้หายบ้าหน่อย เพื่อนสนิทอย่างฉันเนี่ยคร้านจะช่วยเหลือแล้ว ไอ้แพทนางเพื่อนทรยศ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยวันหลังฉันไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยนะ เหรอ เดี๋ยวก็เล่าเองแหละ ฉันนึกเรื่องหนึ่งได้ แกได้เจอคมกริตน้องสุดที่รักของแกบ้างปะ ไม่อ่ะ ก็ตั้งแต่ออกไปก็ไม่กลับมาที่ออฟฟิศอีกเลย แต่เห็นในข่าวทำคดีอะไรนะทำร้ายแรงงานต่างด้าวนี่ทำไมหรอ ขอบคุณนะอ้าวพี่ไปมีอะไรป่ะครับ ว่าไงคะคุณทนาย เดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะในโซเชียล พี่ก็พูดไปครับ ผมแค่ทำงานนิดหน่อยเองไม่ขนาดนั้นซะหน่อย พี่ไม่แซวละ คือพี่อยากจะขอสัมภาษณ์คุณน้องที่เขาได้รับประกันตัวในชั้นสอบสวนหน่อย พอจะเป็นไปได้ไหมคะ ทนายคนเก่ง มาถึงสัมภาษณ์ในรายการพี่ไปแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงไม่สะดวกครับ อ้าวทำไมอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีผลต่อรูปคดี และอีกอย่างเนี่ยลูกความของผมก็บอกไว้ว่าไม่อยากสัมภาษณ์รายการข่าวรายการไหนเลย
อ๋อพอดีเดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนนะครับ มีประชุม เนี่ยขนาดเป็นคนรู้จักกันแท้ๆนะเว้ยยังช่วยอะไรแทบไม่ได้เลยอะนี่ขนาดเป็นลูกความตัวเองแท้ๆแต่ก่อนนะฉันขออะไรก็ได้ครับพี่ดีครับผมไปหมดไม่น่าเชื่อเวลามันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย เอานาลูกความเขาอาจจะไม่สะดวกใจให้สัมภาษณ์ก็ได้ อีกอย่างรายการแกเองอ่ะก็ใช่ว่าจะมีชื่อเสียงที่ดีขนาดนั้นนะสำหรับคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีต่างๆแต่ถ้าบริสุทธิ์จริงๆอ่ะก็ต้องให้สัมภาษณ์ได้สิยิ่งทำแบบเนี้ยยิ่งน่ามีพิรุธคอยดูนะฉันจะตามสืบไปถึงรากถึงโคนเลยโอ้ยแกนี่อย่าโกรธเลยเหอะถ้าเป็นฉันนะฉันก็ทำแบบคมกริบนั่นแหละนี่เข้าใจอาชีพพวกฉันด้วยนะจ๊ะคุณนักข่าวนี่ถ้าแกพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันไม่ให้มารับจ็อบในรายการฉันเลยนะอ้าวเอาหน้าหยุดพูดเรื่องเครียดกันก่อน มาพูดถึงคนที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับแฟนดีกว่า จริงด้วยอะไรอ่ะไหนๆก็จะได้อยู่กันแบบ2 ต่อ 2แล้วไงหลังจากเนี้ยฉันก็คาดหวังนะว่าฉันจะได้เห็นภาพแบบทนายสาวสวีทกับแฟนหนุ่มอะเวอร์แล้วนี่พวกฉันอายุตั้งเท่าไหร่กันแล้วฮะจะทำตัวเหมือนเป็นแฟนกันครั้งแรกได้ยังไงทำไมจะไม่ได้ล่ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนเรามันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้ให้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้างไหมจริงๆทุกวันนี้นะพวกเราทำงานกันแทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วก็ต้องหาเรื่องอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างเช่นการอยู่กับแฟนนี่ไงน่ารักหวานเวอร์พอแล้วนี่ไปช่วยเก็บของเลยแพทของแกอยู่โน่นไม่ใช่หรอทางนั้นไว้หนูไปเยี่ยมนะคะแม่ได้เสมอลูกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวอร่อยๆไว้รอไปเลยค่ะเดี๋ยวค่ำซะก่อนแกได้แมปแล้วเนาะตามไปช่วยจัดบ้านด้วยล่ะเดี๋ยวตามไปนี่เราตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมพ่อทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตตัวเองทั้งนั้นแหละแม่ดีจ้ะไปเยี่ยมหน่อยนะ
าที่คุณเพชรมณีทำงานกับคุณน้องมา คุณน้องเป็นคนยังไงบ้างคะ จริงๆแล้วคุณน้องเธอเป็นคนโมโหร้ายค่ะ กับคนอื่น เธออาจจะพูดจาเพราะพูดจาดี แต่พอเป็นคนงานในบ้านเธอทั้งอาละวาดทั้งทำร้าย แต่กับหนูจะเป็นคนที่เจอเยอะที่สุดค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ หนูคิดว่าคุณน้องน่าจะหึงหวงนายผู้ชายค่ะ วันนั้นคุณน้องเธอไม่อยู่บ้านค่ะ ออกไปงานเลี้ยงข้างนอก ส่วนนายผู้ชายก็ไปออกทริปตีกอล์ฟที่ต่างจังหวัด แต่อยู่ดีๆวันนั้นนายผู้ชายก็กลับเข้ามาค่ะ ขอโทษค่ะนายผู้ชาย งานบ้านไว้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ไปนวดฉันดีกว่า เล่นกอล์ฟมาทั้งวันน่ะ เมื่อยมากเลย มานี่มา นวดแบบนี้เมื่อไหร่มันจะหายเมื่อย มานี่มา เดี๋ยวฉันนวดเธอดีกว่าดีกว่า ทำอะไรหนูเลยนะคะ คุณเพชรมณีอยากพักก่อนไงคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากพูดให้สังคมได้รู้ค่ะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ เงียบ ถ้าเธอยอมฉันดีๆนะ จะให้เธอทุกอย่างเลย รับรองชีวิตนี้เธอจะไม่ลำบากเลย แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ ถึงบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก นายผู้ชายจะเลี้ยงดูหนูอย่างดีจริงๆใช่ไหมคะ จริงดิ งั้นนายผู้ชายไปปิดกล้องวงจรปิดก่อนดีไหมคะ ถ้าคุณน้องแกเปิดมาเห็น เราสองคนจะซวยเอากันนะคะ นะคะนาย หนูว่าไปปิดก่อนเถอะนะคะ งั้นรออยู่นี่นะ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวมา แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ พอนายผู้ชายลุกออกไป หนูก็รีบวิ่งออกไปข้างนอก เพื่อจะหาที่ซ่อนตัวแถวนั้นค่ะ รอจนเห็นนายผู้ชายขับรถออกไป หนูค่อยกลับเข้าบ้านมา ตั้งใจว่าจะกลับเข้ามาเก็บของ แล้วค่อยหนีออกไปค่ะ แต่คุณน้องเธอก็กลับเข้ามาพอดี แกคิดว่าผัวฉันจะไฟต่ำกว่าคนอย่างแกมาทำเมียเหรอ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูสัญญาเลยค่ะว่าหนูจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลยค่ะ สัญญา แล้วหลังจากนั้นคุณรอดออกมาจากบ้านได้ยังไงคะ ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูกำลังจะตาย หนูก็นึกถึงหน้าแม่กับหน้าน้องๆขึ้นมา มันทำให้หนูมีแรงขึ้น ก็เลยเหวี่ยงคุณน้องออกไปอะค่ะ หนูก็เลยไปแจ้งตำรวจ แล้วก็ออกมาพูดวันนี้ มันจะไปหักล้างกัน แล้วเราอาจจะทำให้เราแพ้ในศาลได้ พี่มโนสวัสดีค่ะ เอ้าแพทมาแล้วเหรอ เอ้าคุณไปก็มาด้วย ดีๆ ถ้าอย่างนั้นจะได้แนะนำไปพร้อมๆกันเลย ทุกคนนี่คือโจ้ผู้ช่วยทนายคนใหม่ของสำนักงานกฎหมายมวลชน โจ้นี่คือคุณแพททนายมือหนึ่งของเรา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ที่บอกว่ามือหนึ่งเนี่ย เพราะนอกจากพี่มโนทำแล้ว ก็มีแพทแค่คนเดียวค่ะ
เอานะอ่ะแล้วนี่คุณไปผู้ประกาศข่าวชื่อดัง คงจะเคยรู้จักกันอยู่แล้วมั้งใช่ไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะแพทผู้ช่วยคนใหม่ของแกดูดีนะ ทั้งดูดีแล้วก็ดูฮอตมากเลยค่ะ นี่ขนาดแต่งตัวมิดชิดนะคะเนี่ยพี่ยังสัมผัสได้ถึงความร้อนแรงของกล้ามเนื้อเลยค่ะ ในฐานะที่พี่เป็นผู้จัดการนะคะ ก็ต้องบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่า เรื่องของหน้าตาแล้วก็ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยไม่มีผลต่อการประเมินนะคะ ต่อให้ถึงแม้ว่าน้องโจ้เนี่ยจะทำงานได้เงินตามค่าแรงขั้นต่ำแต่ก็ต้องตั้งใจทำงานค่ะ เพื่อประโยชน์ของมวลชน แล้วก็ตามชื่อแล้วก็อุดมการณ์ของสำนักงานของเรานะคะ เพื่อมวลชน แต่ได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะ ทำไมคะ ในฐานะที่พี่เนี่ยนะคะ เป็นผู้จัดการแล้วยังควบตำแหน่งฝ่ายบุคคลแล้วก็ฝ่ายบัญชีด้วย เห็นว่าเหมาะสมค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าน้องโจ้เนี่ยนะคะ ทดลองงานผ่านนะ พี่จะขึ้นค่าแรงให้ตามความสามารถเลย ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับ ผมทำได้ทุกอย่าง ถ้าพวกพี่อยากให้ใครตาย ผมก็พร้อมครับ เฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้น เราไม่ได้ให้บริการรับจ้างฆ่าใคร เราแค่ว่าความเท่านั้นเอง แล้วก็อาวุธที่เราใช้อ่ะก็คือกฎหมายครับ งั้นผมจะใช้กฎหมายเป็นอาวุธครับ กฎหมายเนี่ยมีไว้เป็นบรรทัดฐานให้คนในสังคมยึดถือร่วมกัน เพื่อแก้ไขข้อขัดแย้ง สังคมจะได้สงบสุขพอสังคมสงบสุขคนก็มีความสุขพอมีความสุขเราก็จะได้มาหัวเราะกันบ่อยๆแบบนี้ยังไงล่ะ ไม่มีความสุขกันเหรอแพท เดี๋ยวแกจะไปสตูรายการกับฉันเลยปะ ไป แต่ฉันขอเตรียมเอกสารก่อน แป๊บนึงไหนๆสำนักงานเราก็มีผู้ช่วยคนใหม่แล้วถ้างั้นโจ้ครับ เดี๋ยวพี่จะออกไปถ่ายรายการข้างนอกกับพี่ไปนะ รบกวนช่วยเตรียมเอกสารเกี่ยวกับคดีลูกจ้างพิการฟ้องนายจ้างตามไปส่งให้หน่อย โลเคชั่นกับการเบิกค่าเดินทางเนี่ยก็ถามพี่บงกฎได้เลย พอทำได้ใช่ไหม ครับ ไปนะคะ สวัสดีครับเรียบร้อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากเหตุการณ์คอนโดหรูใจกลางเมืองถูกเพิกถอนรายงาน EIA และใบอนุญาตก่อสร้าง วันนี้รายการคดีเด่นคดีโดนพร้อมด้วยคอมเมนเตอร์ด้านกฎหมายประจำรายการของเรานะคะจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกัน ก่อนอื่นเลยต้อนรับทนายพงษ์ทองค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นคอมเมนเตอร์คนใหม่ประจำรายการของเราต้อนรับทนายพัทริยาหรือว่าทนายแพทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องคดีรายงาน EIA ไม่ถูกต้องเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่คดีแปลกใหม่อะไรนะครับผมเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ทำคดีพวกนี้ของบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยผมว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแพทยังไม่ได้เป็นทนายเลยด้วยซ้ำมั้งพวกคดีดังๆอ่ะฝีมือผมทั้งนั้นเลยครับไปลองหาดูได้ เอางี้ดีกว่าค่ะก่อนอื่นนะคะอยากจะให้อธิบายนิดนึงว่ารายงาน EIA คืออะไรมีความสำคัญยังไงบ้างและโครงการประเภทไหนที่ต้องจัดทำรายงาน EIA ค่ะ EIA นะคะเป็นรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจเกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างและหลังก่อสร้างโครงการค่ะโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่จำเป็นต้องทำ EIA ให้ผ่านก่อนถึงจะก่อสร้างได้ตามกฎหมายค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกโครงการจะต้องทำรายงาน EIA โครงการไหนต้องทำก็ไปรอดูประกาศจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับลอง Search Engine หาดูนะทำเป็นใช่ไหมค่ะตามที่ทนายพงษ์ทองบอกนะคะ EIA เป็นประเภทหนึ่งของรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ที่ได้ยินกันบ่อยๆก็น่าจะเป็น EHIA ค่ะซึ่งเป็นรายงานสำหรับโครงการที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติสุขภาพอนามัยและก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนอย่างรุนแรง
เช่นนิคมอุตสาหกรรมท่าเทียบเรือนี่แหละเนี่ยครับคือเหตุผลคือพอเห็นว่าเป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยทุกคนก็จะตั้งแง่ไว้ก่อนละพยายามจะไปขุดคุยไปร้องเรียนให้ตรวจสอบว่าทำรายงาน EIA ไม่ชอบตามกฎหมาย AR ก็จะฟ้องเพิกถอนใบอนุญาตระงับโครงการอย่างเดียวเลยสุดท้ายศาลตัดสินยกฟ้องมาซะเยอะแล้วผมทำคดีพวกนี้มาเยอะแต่ก็มีคดีตัวอย่างหลายคดีเช่นกันค่ะที่ศาลตัดสินเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างเพราะไม่มีการทำรายงาน EIA หรือทำอย่างไม่ถูกต้องเช่นขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนหรือไม่ครอบคลุมผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทั้งหมดหรือบางโครงการที่ใช้วิธีซิกแซกอุ๊ยอันนี้น่าสนใจนะคะซิกแซกยังไงทนายแพทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะก็อย่างเช่นคดีโครงการก่อสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ค่ะที่ใช้วิธีแบ่งเป็นท่าย่อยๆหลายท่าเพื่อให้แต่ละท่าสามารถขอใบอนุญาตก่อสร้างได้โดยไม่เข้าเกณฑ์ต้องจัดทำรายงาน EIA ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ค่ะที่ต้องจัดทำรายงาน EIA คดีนี้ชาวบ้านก็ต่อสู้กันอยู่10 กว่าปีเลยค่ะกว่าจะได้รับชัยชนะอ๋อคดีนั่นเองก็กฎหมายเขาไม่ได้บอกนี่ครับว่าห้ามแยกย่อยอะไรที่กฎหมายไม่ได้ห้ามก็แปลว่าทำได้แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วมีคนมาร้องก็ไต่สวนกันไปตามกระบวนการแต่ถ้าจะอ้างสิทธิร้องทุกเรื่องขัดขวางทุกอย่างบ้านเมืองก็ไม่เจริญกันพอดีผมว่าบางอย่างเนี่ยถ้ามันนิดๆหน่อยๆเราก็หลับตาสักข้างนึงชีวิตมันจะได้เป็นสุขนะครับเวลาได้ยินคนพูดแบบนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปพูดยังพอเข้าใจได้นะคะแต่พอเป็นนักกฎหมายด้วยกันพูดคือยังไงก็ตามนะครับผมเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่กุยทางทำคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่อย่างนั้นเนี่ยคนไทยคงไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้หรอกครับว่าแต่คุณนะครับคุณทนายสาวตอนนี้คุณทำคดีอะไรอยู่นั่นสิคะทนายแพทตอนนี้กำลังทำคดีอะไรอยู่คะช่วยเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะค่ะคดีเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิลูกจ้างคนพิการค่ะโธ่ผมก็นึกว่าคดีใหญ่โตอะไรลูกจ้างพิการเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดแรงงานทั้งประเทศกันเชียวครับคุณแพทคุณเป็นถึงทนายชื่อดังเนี่ยน่าจะทำคดีที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากกว่านี้หน่อยนะสวัสดีค่ะว่าไงกฤษพี่เอาคลิปเพชรมณีมาจากไหนครับก็เธอเป็นคนส่งมาให้พี่ไม่ใช่หรอผมไม่ได้เป็นคนส่งครับพี่เห็นผมเนี่ยเป็นทนายขี้โกงเหลี่ยมจัดขนาดนั้นเลยครับที่จะอยากเอาชนะโดยที่ไม่สนวิธีการถึงว่าทุกคนถึงมาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนปล่อยคลิปนั้นถ้าไม่ใช่เธอก็ต้องเป็นใครที่อยู่ใกล้ตัวเธอนั่นแหละแต่ไม่ว่าคลิปเนี้ยใครจะเป็นคนส่งมานะเธอก็ถือโอกาสเนี้ยใช้กระแสสังคมที่กำลังพุ่งเป้าโจมตีคุณเพชรมณีกลับมาทำให้คุณน้องเป็นฝ่ายได้เปรียบในคดีอยู่ดีแล้วตอนนี้เนี่ยใครได้เปรียบเสียเปรียบครับถ้าเพชรมณีกับคุณน้องเนี่ยก็ตายไปหมดแล้วพี่เป็นสื่อนะพี่ได้คลิปมาพี่ก็ต้องเผยแพร่เพื่อให้สังคมเห็นความจริงอีกด้านก็เท่านั้นถ้าพี่ไม่เผยแพร่คลิปนั้นไปเนี่ยเพชรมณีคงไม่ทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นครับและอีกอย่างนะครับพี่ไปพี่ได้คลิปนั้นมาก็จริงเนี่ยแต่ว่าพี่เนี่ยมีวิจารณญาณแล้วก็อำนาจการตัดสินใจอยู่ในมือครับพี่เป็นเจ้าของรายการพี่ตัดสินใจได้ว่าพี่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยครับพี่ลบไปก็ได้นี่ถึงพี่ไม่เอาคลิปนั้นมาเผยแพร่ช่องอื่นรายการอื่นเขาก็เอาไปเปิดของแบบเนี้ยถ้ามันไม่มีต้นน้ำมันก็ไม่มาถึงปลายน้ำอย่างพี่หรอกถามตัวเองก่อนเถอะว่าทำไปทำไมถ้าไม่ได้ต้องการจะเบี่ยงเบนประเด็นคดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องมันก็คงไม่มาถึงขนาดนี้อุตส่าห์สอบจนได้เป็นทนายแล้วก็เป็นทนายที่ดีอย่าคิดถึงแต่ความก้าวหน้าตัวเองสิพี่ทำงานมาขนาดนี้เนี่ยพี่คงไม่ใส่ซื่อขนาดที่จะไม่รู้นะครับว่าหลังจากที่รายการออกอากาศคลิปนี้ไปเนี่ยกระแสสังคมมันจะเป็นยังไงครับทำไมอะครับหรือว่าพี่อยากได้คลิปนี้มาดึงกระแสรายการพี่อะถ้าอย่างนั้นที่เราสองคนต่างกันตรงไหนครับเราก็คือคนที่ทำเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองกันทั้งคู่เลย
ฟังพี่นะคมกริบพี่ก็ไม่อยากให้เรื่องมันลงเอยแบบนี้เหมือนกันใครวะมันจะอยากให้คนฆ่ากันตายพี่ก็แค่อยากให้คนทำผิดได้รับโทษตามกฎหมายเท่านั้น ถึงพี่จะไม่อยากให้มันเกิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่กำลังได้รับผลกรรมกับสิ่งที่พี่ทำอยู่ครับผิดชอบชั่วดีเนี่ยพี่รู้อยู่แก่ใจแล้วไม่ว่าพี่เนี่ยจะอ้างสารพัดเหตุผลมาอ้างความชอบธรรมในสิ่งที่พี่พูดสิ่งที่พี่คิดเนี่ยแต่ยังไงเนี่ยความผิดครั้งนี้เนี่ยมันจะฝังอยู่ในใจพี่ไปจนตายครับรถถังได้เอาคลิปเพชรมณีให้ใครดูอีกไหมก็รถถังพี่สายฟ้าค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคมกริตจะเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะเราเองยังเปลี่ยนไปเลย เราไม่ใช่แม็กกี้คนเดิมที่จะยอมโดนเฮียกดหัวไปตลอดแล้ว บางทีคมกิจเขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้ นี่เธอยืนยันจะรื้อฟื้นคดีของอนุชิตจริงๆเหรอ เราจะไม่ยอมให้แม่รับผิดคนเดียวแล้วปล่อยเฮียลอยนวลหรอก เธอน่าจะลองคุยกับแม่ดูก่อนดีไหมว่าระหว่างความยุติธรรมกับชีวิตความปลอดภัยของเธอเราว่าแม่เธอน่าจะเลือกอย่างหลังนะเรายังไม่ได้คุยกับแม่อะแต่เราคุยกับตัวเองเป็นล้านครั้งก่อนจะตัดสินใจกลับมาแล้วนะว่าทำไมเราต้องเลือกด้วยกระบวนการยุติธรรมควรจะทำให้เราได้รับทั้งความยุติธรรมและความปลอดภัยไปพร้อมๆกันไม่ใช่หรือไงแต่กว่าที่กระบวนการยุติธรรมจะให้ในสิ่งที่เธอต้องการได้อะบางทีเธออาจจะไม่มีโอกาสเป็นทั้งผู้เลือกและผู้รับอีกแล้วก็ได้เราเป็นห่วงเธอจริงๆนะจากคดีสะเทือนขวัญที่ลูกจ้างชาวต่างด้าวใช้มีดสังหารนายจ้างก่อนปลิดชีวิตตัวเองตาม เรามาย้อนรอยกันค่ะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างวันที่ 4คุณเพชรมณีได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจว่าถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายวันต่อมาคุณน้องและทนายคมกฤษซึ่งทำงานที่สำนักงานของทนายพงษ์ทองได้ไปที่สถานีตำรวจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายซึ่งทางคุณน้องได้ปฏิเสธและขอยื่นประกันตัววันพิจารณาคดีครั้งต่อไปกำลังใกล้เข้ามาแต่แล้วกลับมีคลิปที่ฝ่ายโจทย์เคยทะเลาะด่าทอกับเพื่อนบ้านอย่างรุนแรงหลุดออกมาพร้อมทั้งมีคลิปที่ฝ่ายโจทย์ถูกถ่ายขณะสังสรรค์กับเพื่อนวันเดียวกันนั้นฝ่ายโจทย์บุกเข้าไปใช้มีดจ้วงแทงจำเลยในที่พักอาศัยถึงแก่ความตายและฆ่าตัวตายตาม
โดยทิ้งจดหมายลาตายตัดพ้อบรรยายถึงความโหดร้ายต่างๆนานาที่ตนเองเคยได้รับ เมื่อจำเลยเสียชีวิตลง จึงเป็นเหตุให้ระงับคดี คุณเพชรมณีถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจจริง หรือเธอเพียงแต่กุเรื่องขึ้น คุณแพทคิดว่าคุณน้องหรือคุณเพชรมณีคะที่พูดความจริง คือตอนเนี้ยใครจะพูดความจริงก็ไม่ใช่สาระสำคัญแล้ว เพราะผลสรุปคือคุณเพชรมณีเป็นฆาตกร เธอฆ่าคุณน้องตายนั่นคือความจริง การฆ่าคนเนี่ยยังไงก็มีความผิด นี่ฆ่าคนอื่นตายแล้วยังฆ่าตัวตายตามเพื่อหนีความผิดอีก ผมว่าเรื่องเนี้ยมันบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยคุณเพชรมณีเป็นคนยังไง คนที่ฆ่าตัวตายพร้อมสมาชิกครอบครัวเพราะภาระหนี้สินหรือแม่ที่ฆ่าลูกเล็กเพราะโรคซึมเศร้าหลังคลอด เราตัดสินได้เลยหรือเปล่าคะว่าเขาเป็นคนเลวฉันว่าส่วนหนึ่งที่บทสรุปออกมาเป็นแบบนี้เราต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถูกบีบคั้นไร้ที่พึ่งและสิ้นหวังจนต้องยุติปัญหาด้วยความรุนแรง นั่นสิคะเราพูดได้ไหมคะว่าทั้งคุณน้องและคุณเพชรมณีคือเหยื่อของปัญหาสุขภาพจิตและความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรม แต่กรณีเนี้ยผมมองเห็นเหยื่อแค่คนเดียวนะครับ ซึ่งก็คือคุณน้อง น่าเสียดายทั้ง2ชีวิตที่ต้องเสียไปโดยไม่มีโอกาสได้ตัดสินกันในศาลนะคะ จริงค่ะไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายพูดความจริงหรือใครเป็นเหยื่อกันแน่ฉันเชื่อนะคะว่าถ้าเรายึดมั่นในความถูกต้องและหลักการสักวันจะต้องชนะได้ด้วยหลักฐานและข้อเท็จจริง ด้วยการฟอกเขียวใช่หรือเปล่าครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ออกความเห็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องคุณน้าประภัยพันธ์ที่ศาลท่านได้ตัดสินอย่างยุติธรรมไปแล้ว แต่เห็นว่ามีการโอนหุ้นให้ลูกสาวคุณประภัยพันธ์เป็นการปิดปากนะคะผมขออนุญาตนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ คุณอนุชิตคะ คุณอนุชิตครับ คุณอนุชิตคะตอบคำถามเนี่ยค่ะคุณอนุชิตคะแม่ไม่อยากยุ่งยากแบบนี้ดีที่สุดแล้วอยู่ในนี้แม่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรแม่จะรับผิดแทนคนพวกนั้นทุกอย่างไม่ได้นะคะ แม่ก็มีส่วนผิดด้วยถึงจะระแคะระคายแต่ก็ไม่ปิปากพูดถือว่าแม่ใช้กรรมในส่วนของแม่ก็แล้วกันนะแม่รับผิดในส่วนของแม่มามากแล้วนะคะแต่อนุชิตซอขอบคนพวกนั้นยังไม่ได้รับผิดอะไรเลยอะแถมสำนึกผิดสักนิดยังไม่มีเลยด้วยซ้ำแม่สัญญากับแม็กกี้อย่างหนึ่งได้ไหมว่าถ้าเรามีพยานหลักฐานใหม่ถึงตอนนั้นแม่จะยื่นคำร้องให้ศาลพิจารณาคดีใหม่แต่แม่ตกลงกับคุณอนิชิตไว้แล้วเราไม่มีอะไรติดค้างคนพวกนั้นทั้งนั้นนะคะแม่สู้คดีเถอะนะคะถ้าสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆหนูหนีไปแคนาดาก็ได้ค่ะแม่เป็นไงบ้าง สบายดีแหละลูกพูดอะไรก็ไม่ฟังเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะเราจะต้องเจอหลักฐานถึงตอนนั้นน่ะแม่ก็คงเปลี่ยนใจเองขอบคุณนะคะ
แม็กกี้ฉันรู้นะว่าเธอกลุ้มใจอ่ะแต่ต้องกินข้าวด้วยนะคะนี่ โทษทีแกรอนานไหม ไม่นานเลยแกนี่อาหารก็เพิ่งมาแกกินอะไรก่อนดี เราเรื่องแม่ล่ะ คดีที่แม่รับผิดแทนเฮียจะยื่นอุทธรณ์ได้เมื่อไหร่ ใจเย็นแม็กกี้ให้แพทมันหายใจก่อนแป๊บนึงมันเพิ่งถึงเลย คืองี้นะ ตอนนี้นับเกิน30 วัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ซึ่งเป็นกำหนดระยะเวลายื่นอุทธรณ์แล้ว เราจะยื่นคำร้องขอขยายเวลาออกไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 23 ก็ไม่ได้ ถ้าอุทธรณ์ไม่ได้ แล้วทำยังไงได้บ้าง เธอใจเย็นไปหรือเปล่าแพทลืมไป คนติดคุกเป็นแม่ฉันนี่นาไม่ใช่แม่เธอ เฮ้ยแม็กกี้ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจความทุกข์ของเธอกับคุณแม่นะ แต่การที่เราแพ้มาศาลหนึ่งแล้ว เราไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ภายในที่เวลากำหนด มันทำให้เราสู้ยากขึ้น อย่าบอกนะว่าไม่มีวิธีไหนแล้ว ยังมีพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ พุทธศักราช 2526 ให้เป็นที่พึ่ง มีแต่อะไรพวกวะ คือเท่าที่ฉันรู้อ่ะ มีการรื้อฟื้นคดีสำเร็จไม่กี่คดีเอง เงื่อนไขมันเยอะมากเลย เงื่อนไขการรื้อฟื้นคดีตามพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีพุทธศักราช 2526 มีเงื่อนไขคือ เมื่อพยานในคดีเบิกความเท็จ เมื่อพยานเอกสารหรือวัตถุพยานที่ใช้ในคดีเป็นของปลอมหรือเท็จ หรือมีพยานหลักฐานใหม่ ฉันมีพยานหลักฐานใหม่ ฉันไม่เจอสมุดบันทึกของแม่ ที่ติดต่อกับพนักงานเก่าของซอ ที่เคยทำบัญชีให้กับบริษัท งั้นก็ดีเลย แต่ทั้งหมดนี้เรายื่นเรื่องรื้อฟื้นได้ครั้งเดียวเท่านั้น งั้นเอาเลย ไปกัน แม็กกี้ใจเย็นก่อน แพทมันก็บอกอยู่ว่ายื่นได้แค่ครั้งเดียว ช้าๆได้พระเล่มงาม ฉันขอโทษนะ ที่เมื่อกี้พูดไม่ดีกับเธอ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ สัญญานะ ว่าเธอจะช่วยพวกเราต่อสู้เพื่อคืนความยุติธรรม ไม่ต้องห่วงนะแม็กกี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน ยังไงแม่ของเธอก็ต้องได้รับความยุติธรรมนะ ผมเชื่อว่าถ้ากฎหมายรับรองเพศสภาพตามอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยผ่านสภาได้นะครับ จะเป็นเหมือนประตูที่เปิดกว้างขึ้นนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราก็มีการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาแล้ว เป็นที่ทราบกันว่าเมื่อคู่กรณีไม่เห็นด้วยกับคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน30 วัน นับแต่วันที่ศาลปกครองชั้นต้นได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง โดยให้ยื่นคำอุทธรณ์ต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นโหสกูปนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย เลยนั่งทำมาทั้งวันแล้วเราต้องอธิบายพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน อธิบายกพค.อธิบายกระบวนการทั้งหมด รวมถึงมาตราแยกให้เข้าใจง่าย วันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ไม่น่าล่ะทำแต่งานจะลืมดูแลตัวเอง ไปอาบน้ำไป ก็ได้ หวังว่าการรื้อคดีของแม่จะไม่วุ่นวายนะ
นี่คือข้อมูลและลิสต์พยานหลักฐานที่เรารวบรวมมาได้เพิ่มเติม นอกจากพยานเอกสารแล้ว เรายังมีพยานบุคคลอย่างคุณอาวิชัย ที่เคยทำงานกับป๊าก่อนที่แม่จะเข้าไปอยู่ด้วย สำหรับข้อหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจน่าจะต้องหาหลักฐานเพิ่มอีกพอสมควรนะแต่สำหรับข้อหาจ้างวานฆ่าถ้ามีพยานมาให้การว่าคนที่โดนเก็บไม่เคยรู้จักหรือมีความแค้นอะไรกับคุณประภัยพันธ์มาก่อน น่าจะพอสู้ได้ว่าแม่ของแม็กกี้ขาดแรงจูงใจหมายความว่าอีกนิดเดียวเราก็พร้อมจะยื่นคำร้องขอรื้อคดีแล้วขอบคุณนะแพทพรุ่งนี้ฉันจะไปเยี่ยมแม่ แม่จะต้องดีใจมากแน่เลยที่รู้ว่าเราหาทางช่วยแม่ได้แล้วงั้นก่อนที่เราจะไปเจอกับแม่แม็กกี้เรามาฉลองกันหน่อยไหมฉลองให้กับแม่ที่กำลังจะพ้นข้อกล่าวหาฉลองให้กับผู้บริสุทธิ์ที่จะต้องไม่ถูกลงโทษในความผิดที่ตนไม่ได้กระทำฉลองให้กับเวรกรรมที่กำลังจะตามทันอนุชิตไหวปะเนี่ยพวกเราไปส่งแกก็ได้รถแกก็เอาไว้นี่ก่อนไม่ต้องฉันโทรตามโจมารับแล้วโอ้ยนี่ให้มันน้อยๆหน่อยค่ะสวัสดีครับฉันไปก่อนนะเรื่องคดีก็เดี๋ยวไว้คุยรายละเอียดกันนะแม็กกี้โอเคผมถึงให้ครับพี่สวัสดีครับค่ะปกติสุดๆพรุ่งนี้กว่าจะไปหาแม่ถึงก็สายๆแล้วเนาะคืนนี้มีเวลาอีกยาวเลยเธอเริ่มก่อนอะห้ามชิงหลับนะดึกดื่นป่านนี้แล้วอะใครจะโทรมาอีกต้องไปรับหรอกค่ะค่ะใช่ค่ะแม็กกี้แม่อะแม่ตายแล้วแม่ตายแล้วไป
ผู้เสียชีวิตคะขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรร่างด้วยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าแม่จะฆ่าตัวตาย ตรงนี้มีทั้งแพทย์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พนักงานสอบสวนและอัยการ พวกเราจะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของคุณประภัยพันธ์ให้ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แม็กกี้เป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้างกำลังจะชันสูตรแต่เราทนดูไม่ไหวเราออกมาก่อนแม็กกี้เป็นไงบ้าง แม่เราตายแล้วแม่เราตายแล้วแม่ตัว แม็กกี้ไม่เข้าไปดูการชันสูตรพลิกศพหรอ เข้าไปแล้วแล้วก็ออกมาแล้วทนดูไม่ไหวอะฉันเข้าไปดูแทนได้ป่าวว่าแพท ถ้าจะเข้าไปในฐานะพยานอะคงต้องทำเรื่องล่วงหน้าปุบปับเข้าไปตอนนี้คงไม่ได้หรอกมั้งขนาดญาติจะเข้าไปยังต้องมีการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่าเป็นญาติจริงๆด้วยนี่ แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรตุกติกอะ การตายระหว่างถูกควบคุมตัวโดยเจ้าพนักงาน จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะร่วมกับอัยการทำสำนวนและยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้มีการไต่สวนการตายโดยศาลและให้ศาลเป็นผู้ทำคำสั่งแสดงว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนเมื่อใดและระบุถึงสาเหตุและพฤติการที่ตายขั้นตอนต่างๆมีหลายฝ่ายทำงานร่วมกันน่าจะตุกติกยากอยู่เหมือนกันก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะขอให้คุณน้าไปสู่สุคตินะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทางนี้เดี๋ยวแม็กกี้ผมจะดูแลอย่างดีเลย ไหว้คุณน้าเสร็จแล้วเชิญข้างนอกเลยนะคะในเนี้ยรับแต่แขกที่เจ้าภาพเขายินดีต้อนรับค่ะสมวยเดี๋ยวไงพรุ่งนี้เฮียเป็นเจ้าภาพให้เนาะยังไงคุณน้าก็เป็นเหมือนแม่เฮียคนหนึ่ง ขอรับไว้แค่น้ำใจก็พอนะคะแม่ต้องมารับผิดแทนคนในตระกูลซอจนตัวตายในคุกไปแล้วฉันไม่อยากให้แม่ยุ่งเกี่ยวกับคนตระกูลซออีกรับผิดแทนนะที่ฉันมางานนี้นี่ฉันให้เกียรติเธอกับแม่มากนะทำให้ได้แม่เธอเนี่ยแอบอ้างธุรกิจครอบครัวฉันไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวทำให้บ้านฉันต้องเสื่อมเสียไปด้วยคุณพูดดีๆนะคะใครใช้ใครครอบครัวเลวสุดขั้วของคุณต่างหากที่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนทั้งคนเป็นแล้วก็คนตายพูดแบบนี้นี่คุณหมิ่นประมาทผมนะหรือจะเป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าดีอะเอาคดีไหนดีทนายเอาไงฟ้องข้อหาไหนดีคุณจะฟ้องไปหรือใครด้วยข้อหาอะไรดิฉันคงห้ามไม่ได้แต่ดิฉันยืนยันว่าจะเข้าไปปกป้องทุกคนที่คุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งแต่อย่างลูกสาวคนที่ผมไม่ได้กลั่นแกล้งนะเด็กมันหาเรื่องใส่ตัวคุณอนุชิตที่นี่ไม่มีใครต้อนรับคุณออกไปได้แล้วเชิญนี่คือวุฒิภาวะของอดีตส.ส.ขวัญใจประชาชนนะ
นึกว่านักเลงข้างถนนสิกลับ ใจเย็นๆนะแก แพทย์ไม่เห็นด้วยเลยนะคะ ที่เราจะพูดเรื่องการประหารชีวิตกันง่ายๆ และที่สำคัญน่ะคดียังไม่สิ้นสุด เรายังไม่รู้เลยนะคะ ว่าผู้ต้องหากระทำผิดจริงหรือเปล่า โลกสวยเกินไปหรือเปล่าครับคุณแพทย์นี่คือภาพข่าวที่คนทั้งประเทศเห็นแต่ชื่นผู้ต้องหานอนเมาอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะคิดเป็นอื่นได้เลยได้อย่างหนึ่งเนี่ยเหยื่อก็คือเด็กผู้หญิงมันก็สมควรแล้วนะครับที่บทลงโทษจะต้องรุนแรงขอโทษนะคะ ทุกวันนี้ในการกระทำผิดทางเพศต่อเยาวชนมีโทษยังไงบ้างคะตามประมวลกฎหมายที่แก้ไขล่าสุดคือถ้าชำเราเด็กอายุเกิน15 ปีไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่มีโทษจำคุก5 ปีถึง20 ปีค่ะแต่ถ้าเด็กเป็นภรรยาของสามีก็ไม่ผิดนะครับค่ะกฎหมายว่าอย่างนั้นนอกจากนั้นถ้ากระทำแก่เด็กอายุไม่เกิน13 ปีก็ระวังโทษจำคุกตั้งแต่7 ปีถึง20 ปีมีค่าปรับอีกต่างหากหรือจำคุกตลอดชีวิตก็นี่ไงกฎหมายยังว่าถ้าข่มขืนแล้วเป็นเหตุให้เด็กตายก็ต้องประหารชีวิตใช่ค่ะกฎหมายว่าแบบนั้นแต่ตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าน้องถูกกระทำชำเราเท่าที่รู้คือมีผู้พบนายชื่นใกล้กับที่พบศพน้องก็เท่านั้นนี่คุณแพทผมว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คุณพูดเนี่ยเหมือนคุณเป็นทนายแก้ต่างให้กับนายชื่นผู้ต้องหาบ้ากามนั่นเลยนะคุณพงษ์ทองอย่าตัดสินอะไรง่ายๆสิคะสถานการณ์มันโจ่งแจ้งขนาดนั้นเนี่ยผมถามจริงคุณเป็นผู้หญิงยังไงไม่คิดเห็นใจเหยื่อบ้างเลยเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเท่าที่ความรู้อันน้อยนิดของไปพอจะมีการแก้ไขนิยามของคำว่ากระทำชำเราและเหยื่อในการกระทำชำเราเป็นได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดเฉพาะผู้หญิงค่ะเรื่องแค่นี้ผมรู้แต่ที่เรากำลังพูดถึงเหยื่อคือน้องจูนซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุ10 ขวบแม็กกี้ครับเสียใจด้วยนะขอบคุณที่มานะคะกำลังจะเดินทางแท้อภัยเขาอยากมาลาแล้วก็อยากให้กำลังใจคุณด้วยพะพายขอกอดน้าแม็กกี้หน่อยได้ไหมคะใช้ชีวิตให้สนุกนะพะพายเดี๋ยวจะพาน้าไปกับแม่ไปเยี่ยมเรื่องสนุกไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะพะพายทำได้แน่นอนน้าแม็กกี้ดูแลตัวเองดีๆนะคะขอบใจจ้ะดูแลตัวเองนะครับคุณประภัยพันธ์เป็นห่วงคุณมากเขาไม่อยากให้คุณทำอะไรเสี่ยงหรือมีอันตรายอะไรคุณเอกพูดเหมือนได้ไปเยี่ยมคุณแม่เหมือนกันแล้วค่ะผมหมายถึงว่าถ้าคือเอกหมายถึงว่าโดยทั่วไปแล้วแม่ทุกคนก็เป็นห่วงลูกนะพะพาย
กลับบ้านไปอาบน้ำไหมเดี๋ยวเผื่อรถติดเนี่ยเกิดตกเครื่องขึ้นมาลำบากซื้อตั๋วใหม่อีกถ้าตกเครื่องพะพายก็ได้อยู่กับแม่ต่อไงกลับไปเธอตรงนี้ไม่มีอะไรมากแล้วมีไปคอยช่วยแล้วงั้นลานะครับนี่ค่ะไปก่อนนะไปนะพาแม่กลับบ้านกันสวัสดีค่ะดิฉันทิตยาขวัญใจรายงานจากสำนักงานเขต 9 สดๆร้อนๆหลังจากมีการจับสลากหมายเลขผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมค่ะโดยคุณอนุชิต ค้อตระกูลพงศ์ผู้สมัครจากพรรคสร้างเศรษฐกิจได้หมายเลข 1ค่ะและคุณวสุ ประเสริฐสิทธิศักดิ์ผู้สมัครจากพรรครวมไทยได้หมายเลข 2ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะได้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นที่สำนักงานเขตเลยค่ะดิฉันขอสัมภาษณ์สักครู่ได้ไหมคะยินดีครับคุณอนุชิตรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีประชาชนออกมาประท้วงคุณวสุซึ่งเป็นคู่กรณีของคุณอย่างมากมายเลยวันนี้ผมว่าก็ต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ผมสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่เลือกคน EQ สูงเข้าสภาเลือกผู้นำไปบริหารประเทศเลือกเบอร์ 1ครับแล้วถ้าดิฉันอยากจะขอเรียนเชิญคุณอนุชิตไปร่วมดีเบตกับคุณวสุเพื่อแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็พูดถึงนโยบายในรายการคดีเด่นคดีโดนคุณอนุชิตจะว่ายังไงคะผมยินดีอยู่แล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วถ้าคุณไปรับรองความปลอดภัยภาพตึกที่เห็นอยู่ขณะนี้คือที่ทำการของแก๊ง call center ที่ใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในประเทศตำรวจได้รวบรวมเบาะแสต่างๆเป็นเวลาหลายเดือนจนนำมาสู่การจับกุมสามารถคุมตัวผู้ต้องหาต่างด้าว11คนบัญชีม้าชาวไทยทั้งหมด53คนพร้อมของกลางเช่นซิมโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์จำนวนมากตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกนำตัวสู่ห้องกักขังเพื่อให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปคุณตำรวจมาทำอะไรกันครับเนี่ยเรามีหมายจับคุณธงชัยในความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 และพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดทางคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2560 ครับเดี๋ยวนะครับคุณตำรวจผมไม่รู้เรื่องนะครับมาจับผมเรื่องอะไรแล้วมีหลักฐานไหมครับเนี่ยพวกเราตรวจพบความเกี่ยวข้องของคุณกับแก๊ง call center รายใหญ่ผ่านเส้นทางการโอนเงินซึ่งเชื่อได้ว่าคุณมีพฤติกรรมในการลักลอบนำข้อมูลของลูกค้ามาดัดแปลงแก้ไขและนำมาจำหน่ายต่อจากการบุกทลายฐานแก๊ง call center รายใหญ่เมื่อวานนี้พบข้อมูลของเหยื่อจำนวนมหาศาลในคอมพิวเตอร์ตำรวจจึงเร่งขยายการสืบสวนจากเส้นทางการโอนเงินของแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้จนนำไปสู่การจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่งที่ลักลอบขายข้อมูลลูกค้าในของกลางที่รวบรวมมาพบโน้ตบุ๊กที่มีไฟล์ข้อมูลของลูกค้าที่นายธงชัยลักลอบรวบรวมนำไปขายนอกจากนี้ยังพบหลักฐานการรับโอนเงินจากแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทุกเดือนละ 30,000 บาทค่ะเบื้องต้นนายธงชัยได้ให้การรับสารภาพโดยบอกว่าขายข้อมูลของลูกค้าในราคารายละ1 บาทค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการคดีเด่นคดีโดนสเปเชียลของเราเป็นรายการสดนะคะต้อนรับกระแสเลือกตั้งซ่อมที่กำลังร้อนแรงตามที่คุณผู้ชมเรียกร้องกันเข้ามาว่าอยากให้รายการเชิญผู้สมัครจากทั้ง2พรรคใหญ่ที่เป็น2ขั้วหลักของการเมืองไทยมานำเสนอนโยบายและดีเบตกันในรายการโดยเบรกแรกค่ะจะเป็นการนำเสนอนโยบายโดยคุณวสุ ประเสริฐสิทธิศักดิ์ผู้สมัครจากพรรครวมไทยซึ่งตอนนี้คุณวสุอยู่กับเราแล้วนะคะต้อนรับคุณวสุค่ะสวัสดีครับคุณใบสวัสดีค่ะครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ในห้องส่งนะครับแล้วก็
สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและทางออนไลน์ด้วยครับ นอกจากการแถลงนโยบายแล้วนะคะเราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็น Talk of the Town ในขณะนี้ค่ะเรื่องที่มาของเหตุการณ์วุ่นวายในวันเปิดตัวคุณวสุเป็นผู้สมัครสสตามภาพที่เราได้เปิดไปตอนต้นรายการคุณวสุพร้อมตอบไหมคะยินดีครับจากนั้นในเบรกที่2ค่ะจะเป็นการนำเสนอนโยบายของคุณอนุชิตนักธุรกิจชื่อดังที่กระโดดลงสู้ศึกในสนามการเมืองเป็นครั้งแรกโดยการเปิดตัวเป็นผู้สมัครสสจากพรรคสร้างเศรษฐกิจค่ะและในเบรกที่3จะเป็นการดีเบตกันของผู้สมัครทั้ง2ท่านค่ะระหว่างรายการถ้าท่านผู้ชมมีคำถามที่อยากฝากถามถึงผู้สมัครทั้ง2ท่านสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะทางเราจะขึ้นคำถามให้ผู้สมัครอ่านและตอบกันแบบสดๆค่ะเดี๋ยวนะคะทีมงานคะช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมว่าตอนนี้มีแถลงอะไรจากคุณอนุชิตในเพจในโซเชียลมีเดียของพรรคเขาบ้างเอาขึ้นจอได้เลยค่ะสวัสดีครับพี่น้องประชาชนและแฟนๆรายการคดีเด่นคดีโดนทุกท่านครับผมต้องกราบขออภัยจริงๆที่วันนี้ผมไม่สามารถไปร่วมรายการได้นะครับเนื่องจากผมมีความกังวลเรื่องสวัสดิภาพของตัวผมเองเมื่อได้ทราบว่าคุณวสุจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการในวันนี้ด้วยทั้งหมดนี้เกิดจากการที่ผมเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากมาสดๆร้อนๆนะครับหลายๆท่านอาจจะได้เห็นแล้วทางโซเชียลมีเดียที่คุณวสุซึ่งโมโหจนขาดสติเข้ามาทำร้ายร่างกายผมในงานศพแม่เลี้ยงของผมซึ่งจริงๆควรจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่ผมและครอบครัวจะได้ใช้ร่วมกับคุณแม่นะครับและผมยังทราบมาอีกว่าตอนนี้มีกระบวนการมีการเคลื่อนไหวเพื่อ discredit ผมและไม่ใช่แค่ผมนะครับรวมไปถึงซอคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทที่คุณพ่อของผมได้สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านเองเนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้มีการว่าจ้างกลุ่มเยาวชนให้เข้าไปในพื้นที่ของซอคอร์ปอเรชั่นแล้วก็ทำการประท้วงใส่ร้ายว่าพื้นที่นี้เป็นนายทุนชั่วที่เข้าไปแย่งพื้นที่ทำกินของชาวบ้านเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับแต่เป็นการใส่ร้ายทางการเมืองที่โสมมที่สุดที่ผมทราบว่าเป็นการว่าจ้างก็เพราะว่าหลังจากที่เยาวชนถูกจับเนี่ยทนายความซึ่งไปประกันตัวเยาวชนกลุ่มนี้ก็คือทนายแพทหรือคุณพัทริยาซึ่งเป็นแฟนสาวของคุณวสุคู่แข่งทางการเมืองของผมในปัจจุบันใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งทำอะไรให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่าตอนนี้ผมวางมือจากการทำธุรกิจเพราะผมหวังว่าจะได้มาช่วยเหลือประเทศชาติมารับใช้พี่น้องประชาชนแต่ผมต้องมาเจอเหตุการณ์เลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมคงไม่ต้องพูดให้ชัดไปกว่านี้นะครับว่าใครคือคนที่ใส่ร้ายผมแค่อยากจะขอให้เรามาแข่งขันกันอย่างยุติธรรมดีกว่าครับมีนเห็นเอกสารของกรมราชทัณฑ์ที่พนักงานสอบสวนส่งให้พี่บ้างไหมซองสีน้ำตาลเหรอเจอละขอบใจจ้ะ
กวิน น้ำหวานอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานชิ้นใหม่ ในคดีคุณประภัยพันธ์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด่วนที่สุดจากสำนวนของพนักงานสอบสวนพบว่ามีคนขอเยี่ยมคุณประภัยพันธ์วันก่อนวันที่คุณประภัยพันธ์จะเสียชีวิตค่ะเราได้ขอหลักฐานเป็นไฟล์ภาพกล้องวงจรปิดในวันนั้นมาตรวจสอบแล้วมันเป็นใครคะคนที่เข้าไปเยี่ยมแม่เฮียหรือไอ้น็อตลูกน้องของมันไม่ใช่ค่ะน้ำหวานให้พนักงานสอบสวนสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเห็นว่าเป็นคนที่เคยทำงานให้กับซอคอร์ปอเรชั่นและคุณอนุชิตเหมือนกันคนที่ขอเยี่ยมคุณแม่ของคุณชื่อเอกลงค์ค่ะคุณแม็กกี้พอจะรู้จักไหมคะนี่เธอกำลังจะบอกว่าเอกลงค์เกี่ยวข้องกับการตายของคุณน้าประภัยพันธ์ใช่ไหมเรามั่นใจเลยแหละแต่เราต้องการการยืนยันแล้วนี่แพทได้เล่าอะไรให้นายฟังบ้างหรือเปล่าแพทไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้เลยเราคิดว่าแพทไม่น่าจะรู้นะเพราะถ้าแพทรู้แพทก็ต้องบอกเราแล้วสิเรื่องสำคัญขนาดเนี้ยตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าเราเชื่อใจใครได้บ้างแต่เราเชื่อใจแพทนะใจเย็นก่อนนะแม็กกี้ให้เราคุยกับแพทก่อนไหนแพท แกกับไอเอกทำอะไรลงไปวะว่าสุเพิ่งบอกว่าขอห่างกันสักพักตอนนี้ไม่รู้ไปนอนที่ไหนอะแกก็จะโทรมาด่าฉันอีกคนเหรอโอเคฉันไม่ด่าแต่แกมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกหรือไม่ได้ปรึกษาฉันอีกไหมแล้วตอนนี้แม็กกี้เป็นไงบ้างอะโกรธฉันหรือเปล่าโกรธดิวะแล้วก็โกรธมากด้วยถึงแม้ว่าจะรู้เหตุผลหรืออะไรก็ตามนะแต่ก็ต้องโกรธอยู่ดีแล้วแกอะโกรธฉันมากไหมโกรธแต่ก็เป็นห่วงนี่ไงฉันถึงโทรมาขอบใจนะเรานี่แม็กกี้เขารู้เรื่องได้ไงเขารู้จากอัยการน้ำหวานความลับมันมีในโลกซะที่ไหนอะฉันไม่แปลกใจนะเว้ยที่เอกมันจะทำอะไรแบบเนี้ยแต่ฉันแปลกใจที่เป็นแกฉันแปลกใจที่แกรับได้อะฉันก็รับไม่ได้แต่เรื่องมันเกิดไปแล้วอะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงแกก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องดิแล้วสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไรอะฉันก็ไม่รู้หรอกช่วงนี้ฉันคงต้องคุยกับแกน้อยลงนะฉันไม่อยากให้แม็กกี้เขาโมโหอะโอเคแค่นี้นะ
ฉันขอถามแกหน่อยเฮ้ยเอกแกทำอย่างนั้นได้ยังไงวะฉันนึกว่าแกตัดขาดกับอนุชิตไปแล้วซะอีกเรื่องนั้นน่ะฉันเข้าใจนะแต่ฉันก็มั่นใจว่าฉันเป็นห่วงพระพายไม่น้อยไปกว่าแกเลยแต่นี่มันชีวิตคนนะเว้ยแกทำแบบนั้นกับแม่แม็กกี้ได้ยังไงหมายความว่าไงไปเอกลงทำอะไรเขาพูดอะไรกับแม่แม็กกี้อะแม็กกี้เอกลงนี่แม็กกี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในกรณีที่มีข่าวลือว่าทางซอคอร์ปอเรชั่นเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ที่รุกล้ำเขตป่าสงวนนะครับผมขอชี้แจงว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ในความขัดแย้งของรัฐและชาวบ้านที่อยู่อาศัยเดิมมาโดยตลอดสมัยนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ป่าโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่ามีหมู่บ้านไปตั้งอยู่ก่อนแล้วนะครับในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั้นน่ะคุณพ่อของผมนะครับซึ่งก็เห็นอกเห็นใจชาวบ้านที่มีฐานะยากจนเนาะก็เลยรับซื้อที่ดินผืนนี้ไว้โดยที่ไม่ได้ทราบถึงข้อพิพาททำให้มีชื่อของซอคอร์ปอเรชั่นเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ทับซ้อนกับเขตป่าครับผมมีหลักฐานไหมคะเช่นโฉนดที่ดินของพื้นที่ก่อนประกาศเขตป่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีในการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างความชัดเจนนู่นนั่นนี่อาจจะไม่แอดวานซ์เหมือนสมัยนี้นะครับแต่ผมขอยืนยันกับทุกท่านในที่นี้ว่าที่ดินที่คุณพ่อของผมซื้อเก็บไว้เนี่ยมีหมู่บ้านไปตั้งอยู่ก่อนแล้วจริงๆเราจะเห็นได้จากซากวัดเก่าเขตชุมชนเก่านะครับแต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับถ้าเราได้ข้อสรุปว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ป่าจริงๆผมก็พร้อมที่จะคืนให้กับป่าครับทำแบบนี้ตั้งใจกลบข่าวให้เรื่องเงียบหรือเปล่าขอโทษนะครับผมขออนุญาตเสริมเรื่องนี้หน่อยสิ่งที่คุณอนุชิตทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณอนุชิตสนใจสิ่งแวดล้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจะเห็นได้จากโครงการที่นำตึกเก่ามาเปลี่ยนเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ขอบคุณคุณเอกรงค์นะคะที่ยอมพูดความจริงแต่แม็กกี้ไม่ให้อภัยนะคะถึงแม้จะเข้าใจว่าคุณเอกรงค์ทำเพื่อลูกแต่คนที่ตายคือแม่ของแม็กกี้ค่ะจิบน้ำขิงเลยนะคะบรรเทาอาการไมเกรนด้วยแม็กกี้ไม่ได้เป็นไมเกรนซะหน่อยน่าเครียดขนาดเนี้ยไม่เป็นวันนี้สักวันเดี๋ยวก็เป็นไม่หรอกค่ะเอกรงค์เขาสัญญาว่าจะส่งคลิปสารภาพให้แม็กกี้แล้วไปนั่นแหละที่ต้องจิบน้ำขิงได้ข่าวมีเรื่องเครียดไม่ใช่หรอถ้าคลิปที่เอกส่งมาใช้สาวถึงตัวอนุชิตได้จริงก็ดีสิดูอย่างเรื่องบุกรุกป่าตอนเนี้ยก็เนียนๆแถๆกลายเป็นว่าเอามาเบี่ยงประเด็นสร้างความนิยมให้ตัวเองอีกว่าจะสร้างสวนกลางเมืองแล้วรู้ป่ะที่ดินตรงนั้นอะคือที่ออฟฟิศไอแพดอย่าพูดชื่อนี้ได้ไหมแม็กกี้ขอร้องจะไปไหนที่รักกินน้ำขิงก่อนสิไปโทรหาคุณวิชัยจะได้รวบรวมข้อมูลทุกอย่างส่งให้พนักงานสอบสวนเร็วๆคุณอัยการน้ำหวานจะได้มีข้อมูลฟ้องทีเดียวไปเลยแม็กกี้ไม่รอทนายที่เอาแต่ปกป้องลูกผัวตัวเองอย่างนี้แพทอีกแล้วไม่งั้นคนชั่วก็ไม่ได้รับผลกรรมสักทีไอแพทเอ้ยกลายเป็นทนายใจโฉดไปละ
มัวแต่เล่นมือถือ ไม่นอนอีก ก็ช่วยแพทหาข้อมูลคดีแชร์ลูกโซ่อะมันมีบ้านทองอะไรไม่รู้ น่าสงสัยมาก ไม่ชอบเลยนะทำไมยังต้องไปช่วยเขาอีกอ่ะ คือเรากับไอ้แพทก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วอะแล้วเหยื่อก็อาจจะเป็นแม่แพทก็ได้ นี่เราไม่ได้ช่วยแพทนะ เราช่วยแม่แพท ใจดีไม่เข้าเรื่องเนาะ เราไม่ชอบหรอคะ คนใจดีอะ ไม่ชอบแล้วจะมาอยู่ด้วยเหรอ งั้นอยู่ด้วยกันไปตลอดเลย ดีไหม ถ้าผ่านเรื่องยากๆนี้ไปได้ไปอยากแต่งงานกับแม็กกี้ไหม ขอโทษนะ ถ้าไปไม่เคยคิดเรื่องแต่งงาน เดี๋ยว คิดสิ คิดมาตลอดเลยด้วย ไปอยากอยู่กับแม็กกี้ ทั้งตอนที่แม็กกี้เครียด ตอนที่แม็กกี้ยิ้ม ตอนที่แม็กกี้ต้องเจอเรื่องยากๆ ถ้าแม็กกี้โอเคอะแต่งพรุ่งนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องรออะไรแล้ว เราจะผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ไปด้วยกันในฐานะภรรยา ดีไหมคะ ดีค่ะ แต่งงานกันเถอะดูนี่ดิแฮชแท็กอนุชิตหลอกหรือเฟกนี่กำลังขึ้นอันดับเรื่อยๆเลยนะ คิดถูกแล้วแหละที่เราปล่อยคลิปนั่นอะ คนอย่างเฮียนะไม่สมควรถูกเรียกว่าคนรักธรรมชาติหรอก แล้วนี่ถ้ายิ่งได้เป็นสสนะ ประเทศชาติพังแน่ คิดซะว่าเราทำหน้าที่พลเมืองที่ดีแล้วกันเนาะ active citizen ที่คอยแสดงความคิดเห็นแล้วก็เคลื่อนไหวประเด็นต่างๆในสังคม จากที่เคยทำงานเป็นผู้ช่วยสสเราว่าวสุก็ควรจะเป็นสสอีก น่ารักเนอะน่ารัก เท่าที่ดิฉันสั่งสอบเพิ่มเติม คิดว่าการตายของคุณประภัยพันธ์มีเงื่อนงำอย่างมากค่ะ เราจะต้องทำยังไงต่อคะ ดิฉันอยากให้แม่ได้รับความยุติธรรม ในขั้นสืบพยาน ดิฉันจะให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนคุณเอกลงค์ผ่านทางออนไลน์ค่ะ งั้นดิฉันจะขอร้องให้เอกรงค์เขาร่วมมือในการสอบสวนให้ได้ค่ะ คุณเอกรงค์เขามีท่าทีที่จะไม่ให้ความร่วมมือเหรอคะ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ เขาเอาแต่อ้างว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาว ถ้ามีการข่มขู่เกิดขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าคุณเอกรงค์เขาจะตัดสินใจทำเพื่อปกป้องคนที่เขารักค่ะ ที่ดิฉันพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะไม่ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะคะ ค่ะ เข้าใจค่ะ เพื่อปกป้องครอบครัวและคนที่เรารัก บางคนก็เลือกทำอะไรที่คิดไม่ถึง แต่ดิฉันเชื่อใจท่านอัยการนะคะ ผ
พอดิฉันได้รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนซึ่งในนั้นจะมีบันทึกคำให้การของคุณเอกรงค์พร้อมกับคลิปการสอบสวนทางออนไลน์หลังจากนั้นดิฉันจะแถลงขอสืบพยานทางออนไลน์โดยอ้างจากสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนว่าคุณเอกรงค์จะเป็นพยานแต่จะขอสืบพยานทางออนไลน์เนื่องจากพยานอยู่ต่างประเทศและเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยหากจะต้องเดินทางมาให้การต่อศาลเพื่อขอให้ศาลอนุญาตค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ใส่ได้ไหมคะ สวยจังไผ่สวยมากเลยอ่ะ คนสวยก็อยู่กับคนสวยไปนานๆนะคะ เราดูเป็นไงบ้าง สวยแล้ว สวยเหมือน3 นาทีก่อนที่เธอถามเราเลย ถามนี้ถามหน่อยก็ไม่ได้เลย คนมันตื่นเต้นนี่นะ นี่เราแต่งงานอย่างเป็นทางการเลยนะวสุ โอเค สวยแล้ว สวยจริงๆ สวยจริง มาแล้วรอนานไหมคะ พอดีว่าผอ.เขานัดบรีฟข่าวตอนเช้าอ่ะ ไม่งั้นเราก็ได้มาด้วยกันแล้ว ไม่นานหรอกค่ะ นานกว่านี้ก็รอได้ค่ะคุณภรรยา ก็มันรักกันนะ น่ารักที่สุดเลยคุณภรรยาของเขา อ๋อวสุจะมาเป็นพยานให้เราน่ะ ขอบคุณคุณวสุมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คุณต้องยุ่งมากแน่ๆยังอุตส่าห์สละเวลามาให้พวกเรา ๆ ด้วยความยินดีครับ ยังไงแม็กกี้ก็เหมือนกับคนในครอบครัวผมก็ต้องมาอยู่แล้ว ยินดีด้วยนะครับ ทั้งคู่เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณอดีตสสด้วยที่ช่วยผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมจนเป็นผลสำเร็จค่ะ แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ผมอยากจะร่วมผลักดันต่อ อย่างการปรับปรุงกฎหมายครอบครัว เพื่อรับรองสิทธิในการสร้างครอบครัวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งในฐานะเพื่อนและในฐานะประชาชนคนหนึ่งขอให้คุณวสุได้เป็นสสอีกนะ โอ้ยพวกเธอ นี่วันแต่งงานตามกฎหมายของเรานะ ช่วยลาพักร้อนจากการเป็นคุณผู้สมัครสสกับคุณนักข่าวสักวันได้ไหมคะ โอเค แล้วพยานอีกคนไปไหนอะเห็นเธอบอกว่าจะให้เพื่อนที่ทำงานมาเป็นพยานให้ไม่ใช่ออกไป ไม่ได้มาด้วยกันหรอ มาแต่ว่าเขาติดคุยโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง โอเคค่ะ ตามนั้น พี่บงกฎจัดการได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็คนที่ทำงานนี่ไง เราไม่ได้โกหกนะแม็กกี้ไอ้แพทมันก็เป็นคนสำคัญในชีวิตเราอะแล้ววันนี้ก็เป็นวันสำคัญของเราขอให้แพทอยู่ด้วยเถอะนะไอ้แพทอึ๊บไว้หน่อยสิ แกอย่ามาน้ำตาหล่นบนทะเบียนสมรสฉันนะเว้ย เดี๋ยวนายทะเบียนเขาเข้าใจผิดหมดว่านี่มันรักสามเศร้าโอ้โหไอ้บ้า อย่าร้องนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณทั้ง2 คนก็เป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่นะครับ ขอบ
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ไปไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าทะเบียนสมรสคือกระดาษแผ่นเดียว แต่ทำให้ความรู้สึกต่างออกไปได้ขนาดนี้ ต่างยังไงอะ ก็แบบรู้สึกรักมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น ผูกพันมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นเรื่องจริงจังแล้วก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่แค่ความวูบวาบฉับฉวยตอนเนี้ยไปเป็นของแม็กกี้แล้วห้ามไปทำเจ้าชู้ใส่สาวที่ไหนนะฉันฟ้องแกหมดตัวแน่ โหกำลังจะซึ้งอยู่แล้วเนี่ยช็อตฟิลทำไมคะ รายงานข่าวต้นชั่วโมงนะคะ เมื่อเช้าวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 5:30 นาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน2 ชั้นในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีวอดทั้งหลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำเร่งสกัดเพลิงแต่การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากมีลมกระโชกแรงใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบลงตรวจสอบเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต2 คนเป็นชายอายุ62 ปีอดีตพนักงานบัญชีของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งและหญิงอายุ54 ปีภรรยาค่ะ ไหนเป็นอะไรแม็กกี้ แม็กกี้ เธอรู้จักคนในข่าวเหรอ นั่นบ้านอาวิชัยที่จะมาเป็นพยานรื้อฟื้นคดีที่แม่รับผิดแทนซอขอบขับไว้ใช่ไหมไปเองเป็นน้องพี่รู้เองเจตนาดีอยากจะตีแผ่ความจริงให้สังคมเขารับรู้แต่การที่เองเอาคลิปรายการของสถานีไปลงเพจส่วนตัวแถมยังตัดเฉพาะช่วงที่แขกรับเชิญอาจจะถูกโจมตีมันไม่ได้เว้ยภาพลักษณ์ของสถานีมันเสียสถานีของเราเป็นสถานที่ข่าวที่เป็นกลางมาตลอดเองเข้าใจไหม อะไรคือความเป็นกลางอะพี่ การที่เรานิ่งเฉยทั้งที่เราเห็นความไม่ถูกต้องอยู่ตรงหน้ามันก็คือความไม่เป็นกลางป่ะเราเป็นสื่อนะพี่เรามีหน้าที่ให้ข้อเท็จจริงรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเลวและให้ผู้ชมเขาใช้วิจารณญาณตัดสินใจเอาเองโดยหลักการมันก็เป็นแบบนั้นแต่ในทางกฎหมายเราก็อาจจะโดนฟ้องในทางธุรกิจเราก็อาจจะโดนเด้งรายการของเองครองเรตติ้งอันดับ 1มาตลอดไม่งั้นเราโดนเด้งไปนานแล้วโอเคแล้วพี่ว่าเราควรทำยังไงเอาแบบที่พี่ลำบากน้อยที่สุดก็คงตามมาตรการของสถานีเองต้องพักงานหน้าจอ1 เดือนระหว่างนี้ทำเบื้องหลังได้แต่รับเงินเดือนแค่ 50% นะโอเคค่ะมีอะไรอีกไหมคะระหว่างพักงานถ้าไม่อยากอยู่ว่างๆอะไรที่เองทำถือเป็นการทำงานในนามส่วนตัวคนเราเป็นสื่อไม่ใช่เพราะสังกัดยุคนี้ประชาชนเขาทำหน้าที่สื่ออิสระกันได้ทั้งนั้นเข้าใจใช่ไหมขอบคุณมากนะพี่นี่แหละไปยังรักและเคารพพี่ได้เหมือนเดิมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอาจจะเจอกันในเวลาและสถานที่ที่แปลกไปซะหน่อยนะคะเนื่องจากดิฉันมีความจำเป็นบางประการที่จะต้องหยุดพักจากหน้าจอเป็นการชั่วคราวในฐานะผู้ประกาศข่าวค่ะแต่ในระหว่างนี้ดิฉันจะยังคงทำหน้าที่สื่อภาคประชาชนมาพบกับคุณผู้ชมเพื่อรายงานข่าวและประเด็นร้อนที่สังคมกำลังให้ความสนใจผ่านช่องทางออนไลน์ส่วนตัวค่ะสำหรับตอนนี้นะคะคงไม่มีประเด็นไหนจะร้อนแรงไปกว่าบ้านทองสวีทโกอีกแล้วค่ะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแถลงข่าวว่าสามารถจับกุมแม่ขายได้แล้ว1 คนโดยสื่อมวลชนมีการตั้งข้อสงสัยไปถึงไฮโซวอหรือไฮโซแหวนว่าอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบ้านทองสวีทโกหรือไม่การตั้งคำถามไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทหรือว่ากล่าวหานะคะแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ชี้แจงแล้วเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นความลับ
เพราะเจ้าตัวก็มีการทำคลิปชักชวนลงทุนอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นคลิปนี้ค่ะ โปรไฟไหม้ 48 ชั่วโมง ร่วมลงทุนกับแหวนวันนี้ พร้อมรับกำไรทันที ด้วยทริปเมลเบิร์น 7 วัน 7 คืน พร้อมอาหารที่พัก ฟรีไปเลยค่ะ รีบหน่อยนะ นี่คือไฮโซแหวนค่ะ นักธุรกิจสาวทายาทเพียงคนเดียวของนายวรัญยู เจ้าพ่ออสังหา เจ้าของอาณาจักร DV Development ช่วงนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวการเมืองอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมากขึ้นนะคะ เพราะมีภาพไฮโซแหวนอยู่เคียงข้างคุณอนุชิต ผู้สมัครชิงตำแหน่งสสเขต 9 จากพรรคสร้างเศรษฐกิจอยู่เสมอ เนื่องจากเธอเป็นหนึ่งในทีมผู้ช่วยหาเสียงของคุณอนุชิต แม้จะยังไม่มีการยืนยันสถานะ แต่จากคลิปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมรู้สึกคุ้นๆกับเลขทะเบียนรถหรูที่ปรากฏในคลิปชวนลงทุนของคุณแหวนกันไหมเอ่ยมีท่านผู้ชมจำได้ด้วยนะคะว่าเป็นเลขทะเบียนรถคุณอนุชิตที่เป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่งว่าเป็นการประมูลทะเบียนเลขมงคลในราคาสูงสุดเป็นประวัติการหนึ่งในผู้เสียหายที่ลงทุนกับผู้ต้องหาที่โดนจับกลุ่มในวันนี้เป็นคนใกล้ชิดของทนายแพทย์ที่แฟนรายการของดิฉันรู้จักกันดีค่ะเธอได้ให้การว่าในกลุ่มไลน์ชักชวนลงทุนของผู้ต้องหามีการใช้คลิปของไฮโซแหวนรวมถึงภาพนิ่งและข้อความโฆษณาที่ทำให้ผู้ลงทุนเข้าใจได้ว่าไฮโซแหวนคือสปอนเซอร์หลักของบ้านทองสวีทโกลด์จนทำให้ผู้เสียหายจำนวนมากยอมทุ่มทุนลงทุนเพราะเชื่อมั่นในสถานะทางสังคมของไฮโซแหวนซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางตำรวจต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะว่าคลิปและภาพดังกล่าวถูกนำมาแอบอ้างจริงหรือไฮโซแหวนเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ้านทองสวีทโกลด์จริงๆแล้วจะมีความเชื่อมโยงไปถึงคุณอนุชิตที่ใกล้ชิดสนิทสนมถึงขั้นยอมให้นำรถหรูส่วนตัวมาใช้ประกอบในคลิปด้วยหรือไม่โทรหาสถานีปล่อยให้นักข่าวนั้นมันมาไล่ดิสเครดิตเราตอนนี้ได้ยังไงฮะ พนักงานสอบสวนบอกว่าติดต่อคุยไม่ได้เลยมันยังไงกันแน่คะผมต้องจัดการเรื่องงานแล้วก็ที่อยู่ที่ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ครับก็เลยอาจจะต้องติดต่อยากนิดนึงแต่ผมไม่ได้คิดจะหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ช่วยอะไรคุณนะครับแม็กกี้แล้วแกไม่ได้กลับไปทำงานที่เดิมที่แกเคยทำนู่นเหรอวะมันทำได้ที่ไหนอะไปถ้าฉันกลับไปทำงานที่เดิมก็แปลว่าฉันยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณอนุชิตแล้วก็ซอขอบอยู่ดิโอเคนะพอมีเพื่อนอยู่บ้างไม่ได้ลำบากเลยแต่ว่าทำไมคุณจะเรียกเงินจากฉันหรอไม่หรอกนาถึงไอ้เอกมันจะชั่วแต่มันก็ไม่ชั่วขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวนะไปอันนี้ด่าหรือแก้ตัวให้ฉันวะเนี่ยเอ้านี่ฉันชมแกอยู่นะแล้วแกเป็นอะไรทำไมอึกอักฉันรู้สึกเหมือนมีคนแอบตามฉันอยู่อะฉันก็เลยอยากจะย้ายที่อยู่มาให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่านี้คิดมากวะเนี่ยถ้าเฮียเขาจะส่งคนไปสอดแนมคุณถึงที่นู่นจริงก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะเอาเป็นว่าถ้าเฮียเขาทำแบบนั้นจริงๆคุณเอกรงค์จะยังยืนยันว่าจะช่วยฉันอยู่ไหมคะแน่นอนครับยังไงผมก็ให้ปากคำซัดทอดคุณอนุชิตแน่ๆเพียงแต่ผมกลัวพระพายตกอยู่ในอันตรายแต่ความเสี่ยงที่อนุชิตจะตามเจอเนี่ยมันก็น้อยอยู่ที่นี่นะฉันขอแค่เวลาย้ายที่อยู่แล้วก็มั่นใจว่าลูกปลอดภัยเดี๋ยวฉันจะอัดคลิปสารภาพเรื่องที่คุยกับคุณประภัยพันธ์เองก็บอกว่าตำรวจเขาสามารถสอบสวนทางออนไลน์ได้คุณจะยังเลือกอัดคลิปสารภาพทำไมคุณเอกรงค์คุณนี่ยังไงนะมาถึงขนาดนี้แล้วคุณยังจะเห็นแก่ตัวยืดเวลาอยู่อีกเหรอคุณแม็กกี้ครับผมกับคุณประภัยพันธ์เข้าใจกันได้ดีเพราะเราสองคนเป็นห่วงลูกเหมือนกันครับแค่นี้ก่อนนะเอกแม็กกี้ไม่เหลือใครแล้วเนาะจะไม่เหลือใครได้ไงก็มีไปนี่ไงถ้าชีวิตนี้แม็กกี้ไม่เจอไปแม็กกี้คงต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตแน่เลยมองแบบนี้หมายความว่าไงคือถ้าเกิดแม็กกี้ตายไปจะมีคนใหม่หรอไม่ใช่แล้วไปจะมีคนใหม่หรือเปล่านี่แม็กกี้ตั้งแต่ที่เรามีเธอเข้ามาในชีวิตอะนะเราจินตนาการไม่ได้เลยว่าถ้าไม่มีเธอแล้วเราจะอยู่ยังไงอะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ให้ทดลองโปรอยู่คนเดียว1 วันเพราะว่าแม็กกี้จะไปไหว้อาทิตย์ลุงวิชัย แต่ห้ามติดใจมาขอต่อโปรเด็ดขาดเข้าใจไหมไงมึงก็สิ ถ้าการที่แม็กกี้ขอให้คุณอาช่วยมาเป็นพยานยืนยันว่าแม่ของแม็กกี้ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการโกงที่ดินเพื่อมาทำเหมืองจนเป็นสาเหตุให้คุณอาและครอบครัวต้องมาเจอเรื่องร้ายแบบนี้แม็กกี้ขอให้คุณอาอโหสิกรรมให้แม็กกี้ด้วยนะคะแม็กกี้จะทวงความยุติธรรมให้แม่และคุณอาให้ได้ค่ะเอาใจช่วยแม็กกี้ด้วยนะคะทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับแม็กกี้ด้วยวะทำไมชีวิตพวกเรามันต้องมาเจออะไรแบบนี้วะแก ยังไม่เจอใครเลยครับผม เดี๋ยวลองดูรอบๆอีกทีนะครับ เขาคงก็ไม่เจออะเขาคงไม่เจอแม็กกี้ ไปใจเย็นก่อนไป มันไม่เชื่อไม่เชื่อแม่ ไหนกินอะไรได้ยังหึ ไม่หิวอะแก นี่ฉันซื้อก๋วยจั๊บโบราณร้านโปรดมาฝากนะ เข้าแถวต้องครึ่งชั่วโมงแน่กินหน่อยนะ ฉันไม่หิวจริงว่ะแก
จะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้นะ แต่ฉันแพ้แล้วอะแก แฟนฉันขับรถตกน้ำหาศพไม่เจอ แกจะให้ฉันสู้กับอะไรวะ ยมมาบาลเหรอ แม็กกี้อาจจะยังไม่ตายก็ได้นี่ แกไม่เห็นสภาพรถหรอ ถ้าเขารอดอะเขาต้องติดต่อฉันมาแล้วเว้ย แต่นี้ไม่มีวี่แววเลย ตอนเนี้ยเราก็แค่รอให้เขาลอยมาให้พวกเราเจอ แล้วฉันต้องเห็นเขาในสภาพแบบ เป็นศพลอยน้ำมาเหรอแก แล้วถ้าเป็นแกที่ตาย ถ้าแกขับรถคันนั้นแล้วมันหล่นลงไปในน้ำ แกหายตัวไปหาไม่เจอ แกคิดว่าแม็กกี้จะทำยังไง แกไปไหน ไปทำในสิ่งที่แม็กกี้จะทำไง แกดูนี่ดิ เจอมอเตอร์ไซค์คันนี้ตลอดเลยว่ะ ช่วง2-3 วันก่อนที่แม็กกี้จะหายไปอ่ะ มอเตอร์ไซค์นี่มันคุ้นๆน่ะ แกรู้จักเหรอ เอานี่แกจะออกไปข้างนอกเหรอ ให้ไปเป็นเพื่อนไหม ฉันรู้แล้วว่าเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนั้นเป็นใคร ฉันจะไปแจ้งความ มอเตอร์ไซค์ที่ติดตามรถแม็กกี้เหรอ ฉันให้รุ่นน้องนักข่าวที่สถานีช่วยตามสืบทะเบียนให้ไม่แกรู้ปะเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะ ก็คือโจ้ลูกน้องแกไง นี่แกรู้อยู่แล้วเหรอ ฉันเคยเห็นโจ้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้น แล้วทำไมแกไม่บอกฉันวะ หรือแกตั้งใจปกปิดความผิดให้ไอ้โจ้เหมือนที่แกเคยปกปิดให้เอกอะ เฮ้ย นี่เรายังไม่รู้เลยนะว่าโจ้เกี่ยวข้องยังไงอะแกจะรีบด่วนสรุปว่าเขาทำผิดได้ไงวะไป แกนี่มันยังไงวะ เป็นทนายไม่ใช่เหรอ ปกป้องคนทำผิดตั้งแต่ผัวเก่ายันลูกน้องใหม่ ทั้งผู้ที่เดือดร้อนน่ะยืนอยู่ตรงนี้ แกไม่คิดจะช่วยบ้างเหรอวะ ช่วยสิ ฉันถึงได้มาที่นี่ไง แต่ฉันแค่ขอให้แกใจเย็นๆก่อน มีสติหน่อย แกเคยเสียใครไป แบบที่เขาตายไปจากแกเลยไหม แกไม่มีวันเข้าใจหรอกเว้ย คนที่มันต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้การตายของเขาได้รับความยุติธรรมมันเป็นยังไง แล้วปากบอกให้ฉันมีสติเหรอ คนที่ต้องเรียกสิ่งนั้นกลับมาก่อนเลยนะ ก็คือแก อะไรวะแพท ปกป้องคนผิด ปกป้องคนที่เพิ่งทำงานด้วย แบบนี้ใครกันหน้าที่ไม่มีสติ นี่หรอมิตรภาพที่รู้จักกันมาตั้งหลายปีอะฉันโคตรผิดหวังในตัวแกเลยว่ะ แกออกไปได้ละ แล้วคีย์การ์ดวางไว้ด้วย ไป ออกไป
นิติครับ จ้า พอดีพี่ไม่เห็นคุณไปออกจากห้องหลายวันก็เลยเป็นห่วงค่ะ คุณไปเป็นอะไรหรือเปล่าคะเอกสารค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือสมุดบัญชีเล่มเก่าของคุณวิชัยค่ะ อดีตคนทำบัญชีให้กับซอคอร์ปอเรชั่นเขาได้ส่งทั้งหมดเนี้ยให้กับแม็กกี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานก่อนที่ทั้งสองคนจะเสียชีวิตลง ตอนเนี้ยเรามีหลักฐานใหม่แล้ว ฉันจะขอทำเรื่องรื้อฟื้นคดีคุณประภัยพันธ์ค่ะ ในฐานะคู่สมรสของแม็กกี้ ลองเปิดดูนะคะ ในเนี้ยจะมีข้อมูลบัญชีซึ่งแม็กกี้บอกว่าถ้าเราไล่เส้นทางการเงินได้อย่างถูกต้องจะเห็นเลยว่าซอคอร์ปใช้เงินอย่างทุจริตในการสร้างโรงงานแต่งแร่เขาทำมาตั้งแต่ก่อนที่แม่ของแม็กกี้จะอยู่กับเฮียซออีกค่ะ ตามขั้นตอนแล้วคุณไปต้องไปยื่นเรื่องต่อศาลนะคะ และใช่ค่ะ ถ้ามีหลักฐานใหม่หรือพิสูจน์ได้ว่าจำเลยติดคุกเพราะพยานหลักฐานเท็จคุณขอรื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ได้ถึงแม้ว่าจำเลยจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามแต่ในทางปฏิบัติการรื้อฟื้นคดีเกิดขึ้นจริงน้อยมากค่ะถึงแม้ว่าเราจะมีพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีอาญามา30 กว่าปีแล้วก็ตามการรื้อฟื้นคดีมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะฉันไม่แน่ใจว่าคุณไปในฐานะคู่สมรสของผู้สืบสันดานจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องหรือไม่ทางนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลด้วยค่ะแต่ถ้าพูดกันตามตรงฉันว่ามันมีโอกาสน้อยมากค่ะฟังฉันนะคะคุณไปคุณต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอรื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ภายใน1 ปีนับแต่วันที่รู้ว่ามีเหตุให้รื้อฟื้นคดีได้แล้วขั้นตอนนี้สำคัญมากคุณมีโอกาสยื่นเรื่องได้เพียงแค่ครั้งเดียวถ้าครั้งนี้มีอะไรตกหล่นหรือว่าผิดพลาดแล้วศาลไม่อนุญาตแม้ภายหลังจะมีเหตุให้รื้อฟื้นคดีขึ้นใหม่ก็จะไม่สามารถขอให้รื้อฟื้นคดีได้อีกแล้วค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้สวัสดีค่ะน้องไปฮัลโหลค่ะพี่บงกฎน้องไปคะคือพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคือเรื่องเนี้ย
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยอ่ะ พวกพี่เสียใจกันมากเลยค่ะ คือไปติดต่อแพทไม่ได้เลยอะค่ะ แพทเขาอยู่ไหนเหรอคะ เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เขาเหรอคะ เพราะว่าคือพี่เองก็ไม่ได้เจอตัวเป็นๆมาหลายวันแล้วล่ะ ตั้งแต่ไม่มีออฟฟิศจะอยู่อะค่ะ อ๋อ ได้ข่าวว่าน่าจะไปเชียงใหม่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากลับกันมาหรือยัง ไปเชียงใหม่เหรอคะ ค่ะ คงไปพักใจนะคะ คือเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ พวกเราทุกคนยังทำใจไม่ได้หรอกค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปต้องไป น้องไปค่ะ คือพอดีว่าพี่มโนโทรเข้ามา เดี๋ยวพี่ขอวางสายก่อนแล้วก็รับสายพี่มโน แล้วเดี๋ยวพี่โทรกลับนะคะ สวัสดีครับพี่ไป ฮัลโหลกฤษนี่เพลงนะ ขอบคุณมากนะกฤษที่มาหาพี่อะ ครับพี่ไป ผมเสียใจด้วยนะครับ เรื่องพี่แม็กกี้อะ พี่อยากให้เธอช่วยรื้อฟื้นคดีของคุณแม่แม็กกี้อะ อะไรนะครับ พี่อยากให้เธอช่วยรื้อฟื้นคดีของคุณแม่แม็กกี้ แล้วพี่แพทล่ะครับ ยังติดต่อไม่ได้เลย แล้วล่าสุดพี่ก็ทะเลาะกัน ซอคอบเนี่ยเป็นลูกค้าของ New Law Society สำนักงานกฎหมายที่ผมทำงานอยู่ ผมเกรงว่ามันจะมีเรื่องของการทับซ้อนกันของผลประโยชน์นะครับคงไม่เหมาะมั้งครับ กฤษไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ แค่เขียนคำร้องให้พี่เฉยๆนะกฤษตอนนี้พี่มีหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งน่าจะใช้ได้ พี่ขอร้องอ่ะพี่ต้องทำอะไรสักอย่างแม็กกี้จะได้ไปอยู่กับแม่เขาอย่างไม่มีห่วงไง พี่ไปทำอย่างนี้ผมลำบากใจนะครับ เธอรู้ใช่ไหมแม็กกี้กับแม่เขาตายเพราะใคร พี่ว่าไงนะครับ แม็กกี้เขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุไง ศพยังไม่เจอเลยนะพี่ไปแล้วพี่มีหลักฐานเหรอทำไมพี่ถึงพูดอย่างเงี้ย โจ โจเขาสะกดรอยตามแม็กกี้ตั้งหลายวันน่ะก่อนที่จะเกิดเรื่อง โจผู้ช่วยพี่แพทนะครับทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะครับเขาไม่ใช่คนของ เงินไง เงินมันก็ซื้อได้ทุกอย่างนี่ เธอเองก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่หรอ ไม่ครับ ผมไม่รู้ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่พี่ไปขอให้ผมทำเนี่ย ผมคงไม่รับปากนะขอบคุณครับ มองแบบนี้คือดีใจหรือเสียใจที่ฉันยังไม่ตาย อย่าพูดแบบนี้สิแม็กกี้ ฉันต้องดีใจอยู่แล้วสิ ดีใจที่เธอยังไม่ตาย นี่ถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาจริงๆ ความผิดนายนะ เพราะว่านายไว้ใจเขา แม็กกี้เราผ่านร้อนผ่านหนาวมามากนะ เธอก็รู้ว่าแพทเป็นทนายที่ไว้ใจได้มากที่สุด จนกว่าลูกสาวเขาจะเกิดอันตราย ถึงตอนนั้นเนี่ย ถึงตอนนั้นฉันก็จะหาทางเลือกที่ดีกว่าเดิม ฉันเสียใจกับทางเลือกที่เอกเลือก ฉันถามตัวเอง100 ครั้งพันครั้ง ว่ามันมีทางอื่นอีกไหม ใช่มันมี แต่มันอาจจะไม่แย่อย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่เราแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ฉันยังเสียใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ของเธอและตัวเธอ ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อช่วยเอาผิดอนุชิต เราหวังว่าสักวันหนึ่งอะเธอจะให้อภัยฉันและครอบครัวได้หมดใจ นายทัศน์แดนผางาม นักกิจกรรม และผู้นำชุมชนบ้านหนอเมือง ถูกยิงเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุการตายเกิดจากเรื่องการทะเลาะวิวาท คดีเก่าๆของนายอนุชิตที่อัยการงดสอบสวน ผมพอจะหาพยานหลักฐานมาได้เรามาร่วมมือกันนะแพท คดีของทัศน์เป็นคดีสำนวนมุมดำ คุณมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมเหรอคะ คุณคิดว่าผมมาทำอะไรที่นี่ตั้งนานนะแค่นั่งนอนไม่ทำอะไรเลยหรือไง แล้วฉันจะไปรู้เหรอ หลังจากที่ทัศน์ตาย มีคนคนหนึ่งหายตัวไป โดนเก็บเหรอคะ ทีแรกผมก็คิดแบบนั้นนะแต่ปรากฏว่าเขายังไม่ตาย เขาติดต่อกลับมาหาญาติบอกว่าเห็นหน้าคนที่ยิงทับตาย แต่ที่เขาต้องหนีไปเพราะว่ากลัวโดนฆ่าปิดปาก ถ้าเรายื่นคำร้อง ขอใช้มาตรการคุ้มครองพยาน ไป เราไปคุยกันที่บ้านคุณสุดาเถอะสุดาสวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ นี่เอาของมาฝากครับ โห ลำบากคุณจริงๆ แวะมาเยี่ยมก็บ่อย อ่ะ นั่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวพี่เปลน้ำมาให้นะ อ๋อ ไม่ต้องหรอกค่ะ คือพวกเรากินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่แม่ของฉันยอมรับข้อหาทั้งหมดไว้เองทำให้คนที่ทำผิดไม่ได้ถูกลงโทษตามกฎหมาย ถ้าแม็กกี้รื้อฟื้นคดีของแม่ คดีของทัศน์ก็ต้องถูกนำมารื้อฟื้นด้วย หมายความว่า เราอยากให้หลานชายของคุณสุดา ที่เห็นเหตุการณ์ทัศน์ถูกยิง มาเป็นพยานให้กับพวกเราครับ ตอนที่มันเห็นทัศน์ถูกยิงตาย มันก็หนีหัวซุกหัวซุน เพราะมันเองก็กลัวโดนเก็บเหมือนกัน ถ้าต้องให้มาเป็นพยานตอนนี้ เราจะให้เขาเข้าโครงการคุ้มครองพยานครับ คุณสุดาไม่ต้องกังวลนะคะ ตามระเบียบกรมสอบสวนคดีพิเศษ ว่าด้วยการคุ้มครองพยานในคดีอาญา พุทธศักราช 2554 จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ให้การคุ้มครองพยานณที่พักอาศัย หรือสถานที่ที่พยานร้องขอ หรือถ้าเห็นว่าที่พักของหลานคุณสุดาในตอนนี้ไม่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่ก็จะจัดให้อยู่ในสถานที่คุ้มครองพยาน ซึ่งหน่วยงานคุ้มครองพยานจัดไว้ค่ะ ใช่ครับ แล้วก็จะมีการเปิดเผยข้อมูล เช่นชื่อสกุล ที่อยู่ภาพ หรือข้อมูลอื่นที่จะระบุตัวตนได้ แต่นี่เป็นแค่บางส่วนของการคุ้มครองพยานเท่านั้นนะครับ ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะเลยครับ ที่จะยืนยันได้ว่าหลานของคุณสุดาจะปลอดภัย ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีค่ะ เพราะฉันเองก็อยากให้ทัศน์ได้รับความยุติธรรมเหมือนกัน เพราะมันเองก็ทำเพื่อหมู่บ้านซะขนาดนั้น ถ้าหลานคุณสุดาช่วยมาเป็นพยานได้ คนผิดก็จะไม่ลอยนวลอีกต่อไปค่ะ
อนุชิตและซอขอบจะต้องถูกลงโทษค่ะ นี่ตกลงไปยังไม่รู้เหรอว่าเธอยังไม่ตาย ใจร้ายไปหรือเปล่า นี่ไม่คิดหรอว่าไปจะรู้สึกยังไงอะจะใจสลายแค่ไหน ฉันไม่อยากให้ไปเข้ามาเสี่ยงอันตรายไปมากกว่านี้อ่ะ ฉันขอให้เรื่องทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วก่อนเถอะ ฉันไม่อยากต้องสูญเสียใครไปอีก โดยเฉพาะไป เธอเองก็น่าจะรู้ดีว่าอนุชิตมันทำได้ทุกอย่าง แค่แน่ใจว่าตอนนี้ไปปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ไปเป็นคนรักของเธอนะ ไปมันควรจะได้รู้ ฉันว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาสอนฉันเรื่องนี้นะ ว่าคนรักควรรับรู้อะไรได้มากน้อยแค่ไหน ก็ใช่ไง เธอดูฉันกับวสุเป็นตัวอย่างก็ได้ แม็กกี้ ฉันไม่อยากให้เธอกับไปต้องลงเอยแบบนี้ เธอคิดว่าเธอกำลังปกป้องเขา แต่เขาไม่ได้อยากให้เธอปกป้องหรือเปล่า อย่าการเขาออกไปเลย ให้เขารู้จักเธอ ดีกว่าให้รู้จักคนอื่น ขอบคุณมากนะครับ ไงผมขอตัวก่อนนะครับ จ้ะ ครับ สวัสดีครับ ดีจ้ะ ลุกได้แล้วค่ะจะนอนทำไมลุกลุกมาลุกได้แล้วค่ะไปทานข้าว อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ห้ามอด โอเคไหม โอเค โอเคก็ลุกไม่เอาลุกไม่รู้เหรอจะลุกไหมไม่รู้เหรอพี่ไป ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยอย่าพูดถึงนี้เลยนะครับ คมกริตแต่พี่ไม่เหลือใครแล้วจริงๆนะ ช่วยพี่หน่อย ผ
กกี้ยังไม่ตายเหรอ แล้วหลังจากนี้จะเอาไงต่อครับ พวกฉันจะหลบไปอยู่เชียงใหม่สักพัก คุณน่ะ จะไปด้วยกันไหม อย่าดีกว่าครับ พวกเราแยกกันไปดีกว่า พวกนั้นน่าจะตามตัวผม ถ้าเจอผมก็คงจะเจอคุณด้วย งั้นก็หนีไปก่อน อย่าให้ใครจับได้ล่ะ ขอบคุณนะ ที่เลือกจะไม่ฆ่าฉัน อย่าลืมทิ้งโทรศัพท์ของคุณด้วยนะ เอาโทรศัพท์เราโทรหาไปก่อนไหม ไปจะได้ไม่กังวล อย่าให้ไปรู้เลย ยิ่งรู้มากก็ยิ่งตกอยู่ในอันตราย แต่แบบนี้มัน เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเจอครับ พวกพี่ก็รีบไปนะ ขอบใจมากนะโจ ครับ ไปเจอกัน แม็กกี้ แม็กกี้ วันนี้เรามีนัดกันนะ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม็กกี้ โอ้ยเอาหัวอะไรกันแต่เช้าเนี่ยมานอน เอาก็วันนี้เรามีนัดกันไง ไม่ไปเหนื่อย ฮะ ไม่ได้ วันนี้เราขอพักแล้วกัน ยังไงเราไปก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกเกะกะมากๆพวกเธอไปกัน2 คนเถอะ ในฐานะเพื่อน ในฐานะเพื่อน โอเคค่ะ แม็กกี้ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เรากำลังคุยกันเรื่องลือคดีอยู่ เรื่องเข้าใจผิดอะไรนั่นอ่ะ เธอเอาไว้เคลียร์กับป่ายเองเหอะ ส่วนเรื่องการรื้อคดีซอขอบที่คุณประภัยพันธ์ต้องรับผิดแทน ดูเหมือนว่าป่ายกำลังดำเนินเรื่องในฐานะภรรยาของเธอ และมีคมกฤษเป็นทนายช่วยร่างคำขอรื้อคดี แล้วป่ายมีพยานกับหลักฐานใหม่ได้ยังไง เห็นคมกฤษบอกว่า เป็นสมุดบัญชีอะตั้งแต่ก่อนที่คุณประภัยพันธ์จะเข้าไปที่บ้าน เป็นไปได้ยังไง โห นัดกันที่เนี่ย คิดถึงสำนักกฎหมายมวลชนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนก็ไปคาราโอเกะ อะไรอะคมกฤษไหนบอกจะมาคุยเรื่องหลักฐานการรื้อฟื้นคดีไง ถึงแม้ว่าคุณวิชัยเนี่ยจะเขียนโน้ตแนบมากับสมุดบัญชี ว่าเป็นสมุดบัญชีของซอคอบที่ใช้จ่ายก่อนที่คุณประภัยพันธ์เนี่ยจะเข้ามาในบ้าน แต่ผมเกรงว่าแค่สมุดบัญชีเนี่ยจะยังไม่พอ ผมก็เลยเชิญพี่แพทมา เพราะว่าพี่แพทเนี่ยเคยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคดีมาก่อน ถ้าแพทเขาจะช่วยนะ ฉันก็ต้องอยากช่วยอยู่แล้วสิ ฉันถึงต้องไปเอาหลักฐานสำคัญมาให้แกไง เปลี่ยนลุคนิดหน่อยถึงจะจำไม่ได้เลยเหรอคะ
ายงอนยังคะ มันไม่ใช่เรื่องของการงอนหรือไม่งอนนะแม็กกี้ แต่เราเป็นคู่แต่งงาน เป็นครอบครัว ถ้าแม็กกี้ไม่เชื่อใจไปแบบเนี้ยแล้วเราจะคบกันไปนานๆได้ยังไง แม็กกี้ก็แค่อยากปกป้องไปนะ แต่แม็กกี้ไม่เคยถามไปเลยนะว่าไปต้องการแบบนั้นไหม ถ้าเราจะคบกันไปยาวๆความรักอย่างเดียวมันไม่พอนะแม็กกี้งั้นแม็กกี้ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะจบกับเรื่องไหนก่อนเรื่องของซอคอบหรือเรื่องของเรา ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจใช้บ้านทนายน้อยๆหลังเนี่ยเป็นที่พูดคุยเรื่องสำคัญกันนะครับ อย่างพี่มโนไม่ใช่ทนายน้อยๆหรอครับพี่มโนเป็นทนายใจใหญ่ครับที่ให้โอกาสทุกคนไม่ว่าจะเคยทำผิดพลาดอะไรไป หรือว่าเคยทำอะไรไว้กับพี่ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับที่เคยทิ้งพี่ไป กิตคุณไม่ได้ทิ้งผมไปหรอกเขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์แค่นั้นเองทุกคนครับผมมีผู้ช่วยคนสำคัญที่จะแนะนำให้พวกคุณรู้จักโจ้ มีทุกคนที่พี่แพทย์ไว้ใจเลยนะครับเนี่ย นี่เธอหายไปไหนมาทำไมไม่อ่านข้อความพี่เลย ขอบคุณนะที่เอาตัวรอดมาจนได้ ยินดีที่พี่ปลอดภัยเช่นกันครับ ยินดีกันไปมาแบบเนี้ยแล้วเราจะจัดการกับอนุชิตและซอขอบยังไง ผมว่าถึงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันแล้วล่ะครับ ผมขอเรียกปฏิบัติการนี้ว่า ยุทธการปราบอนุชิต 1 2 3 เฮ้ ขนมมาแล้วจ้า ครับ ส่วนน้ำหวานๆเนี่ย รอโจ้ก่อนนะคะ ขนมค่ะ คลี่คลายไป1 คดี เอาละเรามาคุยกันเรื่องที่เรารับผิดชอบกันอยู่ดีกว่า แม็กกี้จะเดินเรื่องรื้อฟื้นคดีที่ซอขอบติดสินบนเจ้าหน้าที่ เพื่อทำการซื้อที่ดินสร้างโรงงานแต่งแร่คดีที่พวกเขาโยงความผิดให้แม่แม็กกี้รับผิดชอบทั้งหมด ฉันให้คมกฤษเขาร่างคำร้องเวลาตอนที่เธอไม่อยู่อ่ะ ให้กฤษก็ทำต่อเลยไหม ตอนนี้เนี่ยผมกลัวอย่างเดียวครับ ว่าหลักฐานใหม่ที่เรามีเนี่ยมันจะ
ไม่พอก็ทำให้เราเสียโอกาสทั้งหมดไป สมุดบัญชีของอาวิชัยเป็นสมุดบัญชีลับที่ไม่ส่งให้สรรพากรมันจะบอกทุกอย่างว่าซอขอบจริงๆแล้วใช้เงินยังไง ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเอกสารที่พ่อผมรับเงินจากซอครับก็น่าจะบอกได้ว่าการทุจริตเกิดขึ้นก่อนที่คุณน้าประภัยพันธ์จะเข้าบ้านซอ แพทจะขอยื่นคำร้องเองกฤษจะโอเคไหม เอาทำไมอ่ะ แกไม่เชื่อใจคมกฤษหรอ พี่แพทเขาคงอยากปกป้องไม่ให้ผมผิดมารยาททนายครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำงานในสำนักงานที่ทำงานให้กับบริษัทซอคอปมาก่อนพี่หาอะไรอ่ะ เฮ้ยไปไหนไปหยุดเลยอะไรวะจับกูทำไมเนี่ยเฮ้ยจับกูทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่จับกูทำไมวะอะไรวะเฮ้ยเบื้องต้นเนี่ยเราตั้งข้อหาขับขี่รถจักรยานยนต์โดยที่ไม่มีใบอนุญาตพร้อมทั้งพกพาอาวุธปืนโดยที่ไม่มีใบอนุญาตแต่คงต้องสอบสวนเขาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้พูดอะไรมากแต่ที่ตรวจสอบได้เขาเป็นพนักงานบริษัทซอคอปมาทรงนี้คิดดีไม่ได้เลยนอกจากเฮียสังเกตแม็กกี้คุณแม็กกี้ครับผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบรบกวนเชิญทางนี้ดีกว่าครับแจ้งตรงนี้ก็ได้ค่ะคนตรงนี้แม็กกี้ไว้ใจทุกคนตอนที่คุณแม็กกี้หายตัวไปผมได้พูดคุยกับคุณเอกรงค์ผ่านทางออนไลน์การสอบสวนการเสียชีวิตของคุณประภัยพันธ์ผมจะให้ความเห็นทางอัยการไปว่าเป็นการเสียชีวิตโดยมีสาเหตุผิดปกติครับขอบคุณค่ะขอตัวนะครับคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยในกรณีของคุณอนุชิตซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นทำไมถึงถูกดำเนินคดีได้คะคุณพงษ์ทองหรือว่าทนายแพทมีคำตอบพอจะให้พวกเราคลายสงสัยไหมคะค่ะโดยปกติในระหว่างสมัยประชุมสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะได้รับสิทธิคุ้มกันที่จะไม่ถูกจับคุมขังหรือเรียกตัวไปสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญาตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาตรา 125 ค่ะแต่ตอนนี้ปิดสมัยประชุมคุณอนุชิตก็เลยไม่ได้สิทธิในการคุ้มครองดังกล่าวตอนนี้ค่ะคุณอนุชิตเองก็มีคดียังไม่ได้ตัดสินมากเลยนะคะทั้งคดีที่ถูกรื้อคดีขึ้นมาและอัยการสั่งฟ้องใหม่คดีจ้างวานฆ่าอีก 2-3 คดีที่ยังไม่ตัดสินถ้าเป็นแบบนี้เปิดสภาสมัยหน้าคุณอนุชิตจะยังถูกคุมขังไหมคะตามเอกสิทธิ์มาตรา 125 วรรค 3เขาก็จะได้รับความคุ้มกันจากการปล่อยจากที่คุมขังอันที่จริงแล้วเนี่ยคดีนี้เพิ่งจะศาลชั้นต้นคดียังไม่สิ้นสุดนะครับยังเหลืออีก2 ศาลดังนั้นคุณอนุชิตก็มีสิทธิ์ที่จะขอประกันตัวเช่นเดียวกับทุกๆคนครับค่ะแต่เหมือนว่าตอนนี้ศาลจะไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะและคอมเมนต์ท่านผู้ชมก็เห็นไปทิศทางนึงค่ะสภาพเฮียตอนนี้เหมือนป้าเลยนะคะในฐานะที่เคยเป็นพี่น้องกันอยู่ช่วงหนึ่งอโหสิกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะซาโซค่ะรับบทเป็นแน็กกี้ค่ะ สวัสดีค่ะเอ็มสาธิดาค่ะรับบทเป็นไปในเรื่องสืบสวนสำนวนรักซีซั่นที่2ค่ะจริงๆตัวคาแรคเตอร์ยังคงเหมือนเดิมนะคะก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมแล้วก็รักเพื่อนก็คือรักแพทมากๆแล้วก็ไปก็ยังคงมีรายการของตัวเองอยู่ซึ่งรายการในครั้งเนี้ยก็จะเจอคดีความที่มันหนักขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นค่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็จะมีความเรียกว่าพัฒนามากยิ่งขึ้นซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เจอแม็กกี้ไปแล้วแหละก็มันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าจะยังไงเหมือนซีซั่นที่แล้วเราไปอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็โตขึ้นแหละบริบทของเรามันโตขึ้นแล้วก็ไปใช้ชีวิตไปเจอเรื่องราวอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมาพอสมควรแล้วก็กลับมาครั้งนี้เราก็ต้องมาสะสางปัญหาต่างๆที่มันค้างแต่ซีซั่นแรกต้องรอติดตามค่ะเพราะบทซีซั่นนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากในพาร์ทของตัวละครแม็กกี้นะมันแน่นอนบอกก่อนบรรยากาศอบอุ่นนะก็จะมีเซตที่แบบเขาอยู่ตั้งแต่ซีซั่นแรกใช่ไหมคะพี่ๆเขาก็คือน่ารักก็คือแบบต้อนรับอบอุ่นตอนฟิตติ้งรีทูเนี่ยผมนอนอยู่โรงพยาบาลเจอกันวันแถลงข่าวแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ตอนที่อัดอยู่ตอนเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาที่กองนี้แต่เท่าที่ดูเนี่ยแต่ละคนก็เฮฮาปาร์ตี้นะครับคือกองเนี้ยผู้ชายค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วผมผีทอดพี่เทมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพูดคุยสนุกสนานอยู่แล้วสนุกได้มาเจอคนเก่าๆที่เราสนิทอยู่แล้วก็คิดถึงอยู่แล้วนะแล้วก็เข้ากันได้ง่ายมากตั้งแต่วันอ่านบทอะไรมันก็บรรยากาศเดิมๆนะครับผมจะเป็นแบบนอสทาเจียใกล้ชิดเอาอะไรต้องการอะไรอ่ะสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดฟีลเหมือนแบบว่าจ้องหน้ากันอยู่ก็ดีใจมากๆที่เรื่องนี้มีซีซั่นที่2เราก็ได้หาโอกาสเนาะมาเจอกันแบบครบเพราะการที่จะนัดนักแสดงทุกคนอะไปเจอกันมันยากมากคิวทุกคนกว่าจะได้อะไรเงี้ยแต่พอเรื่องนี้เราก็เหมือนแบบมีข้ออ้างแน่นอนว่าแบบบางทีต้องเจอกันต้องเวิร์กช็อปด้วยกันต้องอ่านบทด้วยกันเนี่ยค่ะก็ดีใจค่ะนักแสดงที่เกี่ยวกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทางดีนทนายอัยการเขาก็ต้องไปเรียนไปเวิร์กช็อปมากๆเลยอะไรเงี้ยในตัวเอมที่เล่นเป็นสื่อเราก็ทำหน้าที่นักข่าวอยู่แล้วเราเป็นพิธีกรอยู่แล้วเราก็อยากจะนำเสนอด้านนี้ผ่านตัวละครไปให้ได้มากที่สุดค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะเอ็มรับรองเลยว่าครบรสมันอิงอะไรกับเขาเรียกว่าอะไรอะในชีวิตจริงของคนเราในปัจจุบันได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะมันเป็นเรื่องของศีลธรรมสัจธรรมอยากฝากทุกคนไว้ค่ะติดตามกันได้ทางไทย PBS หรือว่าวิภา .me ค่ะสนุกค่ะกองนี้สนุกบอกเลยแล้วก็กับข้าวอร่อยชอบเป็นซีนเปิดตัวเป็นซีนที่พุ่งกับปั้นคือพี่จะได้เห็นว่าซีซั่นที่2นั้นแพทคือเนสค่ะกับเนสอะสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เจอกันหลายปีมากๆอะด้วยเนื่องจากแบบโควิดช่วงโควิดจะเป็นช่วงที่เนสมาร้อง cover กับเอมวันนี้ได้กลับมาเล่นซึ่งเล่นบทเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยก็ด้วยความที่แพทกับไปอะในตัวละครเขาต้องสนิทกันมากแล้วก็ต้องกล้าแซวมันต้องมีความสนิทคุ้นเคยกันมาเป็น10 ปีเพราะด้วยตัวละครนะคะทีนี้พอมาเจอกับเนสอะตรงนี้ก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้จักแล้วก็สนิทกันประมาณนึงอยู่แล้ววันนี้เปิดกล้องไม่ใช่หรอใช่เขาให้ถนอมเสียงไว้เพราะว่าเสียงแหบสวัสดีครับผมวสุครับเสียงแมนอยู่ที่สู้ๆค่ะโอเคใครครับผ่านเลยครับรับ2 คนแล้วสุดท้ายครับสุดท้ายทำโน้ตเขาแค่บ้างผมแรงน้อยค่ะเด็กๆลูกขอนั่งมัดก่อนสวัสดีครับอยากทำงานอยากได้บทยาวๆไม่ได้พูดเลยอ่ะ
ตายแล้ว เป็นยังไงนะ มาสู่คิวแรก ใช่ค ข รั อบ งเรา แรก ในซีซั่นนี้ เต้นมากเลย ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับออกไปได้เชิญ ป้าจ้ะ ทำไมกลัว ผมสงสัยว่าทำไมบอดี้การ์ดผมมันไม่ออกไปต่อสู้นะ นั่นน่ะสิผมงงเลยผมรอรับหรือว่าเราแบบตั้งใจ ทำไม เราก็ตั้งใจไง เราตั้งใจว่า ตั้งใจให้โดน ใช่ตั้งใจ ทำไมคุณรักเจ้านายคุณจังเลยอ่ะ ไม่ผมวางแผนมาแล้วว่าต้องโดน อุ้ยบอกคนดูเยอะเลยเนี่ย ขณะนี้เป็นเวลา2:30ที่เรากินขนมชีสเดย์ไม่เป็นไรพี่ต่ออ้าว ยังครับยังไม่มีใครมาเลยครับที่เราทำโอ้ก็มันลั่นน่ะลุ้นเยอะไปหน่อยเลยน่ะคนดูเขาเลยไม่ตลกแบบ คือพี่น้องเขาอยากให้เป็นฟิลแบบว่าอยากให้กดดันแม่ในเวที่ซอฟต์ลง แต่เวเราคือกดดันแม่คือแบบติดมือถือเขาก็อยากให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้มันแบบมีหลายๆเลเยอร์แต่ตอนนี้เราเล่นเลเยอร์แบบแม่จี้แม่อย่างเงี้ยแม่ตกใจแม่ตกใจเบานาย